สนับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับคุณผู้ชมครับเมื่อเช้านี้เองนะฮะเกิดเหตุการณ์ใหญ่ที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งที่จะต้องมีผู้เสียชีวิตและก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับเป็นการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับแล้วก็เครนยกสะพานนั้นได้ตกลงมาไปทับขบวนรถไฟคุณผู้ชมครับประชาชนตาดำๆที่กำลังเดินทางนะฮะมีเด็กอายุน้อยสุด5 ขวบเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณผู้ชมครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์ใหญ่แบบนี้แต่นี่คือครั้งแรกในปีนี้เป็นเหตุการณ์ใหญ่ณตอนนี้แค่ต้นปีเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับคราวนี้หลายคนก็พุ่งเป้าไปที่ว่าบริษัทอะไรล่ะที่เป็นผู้รับเหมาดูไปดูมาเอ้าทำไมชื่อมันคลับคล้ายคลับคากับคนที่ไปรับเหมาตึกสตง.ล่ะครับคุณผู้ชมวันนี้แน่นอนผมยังตั้งประเด็นเรื่องของการเมืองอยู่นะครับแต่เหตุการณ์ครั้งนี้มันสะท้อนอะไรกับการเมืองไทยบ้างอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปพร้อมๆกันซึ่งทางรายการถกไม่เถียงแล้วก็ช่องวัน31ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียและผู้ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ด้วยนะครับเราจะไล่เรียงทีละประเด็นรวมถึงการเมืองภาพรวมด้วยคุณผู้ชมครับเบื่อไหมฮะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าถนนพระราม2เองก็ดีพระราม3เองก็ดีหลายครั้งเหลือเกินนะครับมันมากเกินไปแล้วใช่หรือไม่คุณผู้ชมวันนี้ตามผมมานะครับท่านแรกที่จะมาพูดคุยกันนี่เป็นครั้งแรกที่ท่านเปลี่ยนตำแหน่งในการแนะนำนะครับท่านเป็นนักวิเคราะห์การเมืองและอินฟลูเอนเซอร์นะฮะดร.มริกาบุญมีตระกูลมหาสุขครับสวัสดีครับส่วนขวามือของผมนะครับเป็นแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์ครับสวัสดีครับคุณตู่ครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับตอนแรกเรานัดกันเพื่อที่จะคุยเรื่องของการเมืองเป็นหลักแต่แน่นอนเหตุการณ์รถไฟครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นผมไล่เรียงสั้นๆนะครับคุณผู้ชมทีมงานของผมได้ตรวจสอบเข้าไปที่เอกสารที่เผยแพร่บนเว็บไซต์ของโครงการพบว่าเป็นโครงการรถไฟความเร็วสูงนะเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและจีนมีงบประมาณโครงการอยู่ที่ 179,412 ล้านโดยประมาณโดยโครงการแบ่งออกเป็นหลายช่วงสัญญานะครับและมีผู้รับเหมาหลายรายเข้ามาดำเนินการก่อสร้างสำหรับช่วงเส้นทางที่เกิดเหตุคุณผู้ชมอยู่ในสัญญาที่3และ4ช่วงลำตะคองสีคิ้วและกุดจิกโคกรวดระยะทาง 37.45 กิโลเมตรโดยมีบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนเป็นผู้รับจ้างมีภาพตามตรงนี้นะครับและยังมีกลุ่ม Construction Supervision Consultant China Railway International Company Limited และ China Railway Design Corporation เป็นที่ปรึกษาควบคุมงานก่อสร้างงานโยธาสำหรับความคืบหน้าโครงการล่าสุดเนี่ยณวันที่ 25 พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับปลายปีที่แล้วเองความคืบหน้าอยู่ที่ประมาณ 99.45% ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่ผ่านมากับเหตุการณ์ตึกสตง.ถล่มผู้ชนะการเสนอราคาโครงการก็ได้แก่กิจการร่วมค้า ITD CREC ซึ่งคือการร่วมทุนกันระหว่างบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชนและบริษัท China Railway No. 10 สะท้อนอะไรบ้างเด็กๆพ่อแม่พี่น้องคนเฒ่าคนแก่คนทำงานขึ้นรถไฟนะครับกำลังเดินทางอยู่นะครับปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุเครนยกสะพานรถไฟความเร็วสูงหล่นทับขบวนรถไฟโดยสารที่วิ่งจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่อุบลราชธานีเป็นเหตุให้ขบวนรถไฟตกรางและก็มีเพลิงลุกไหม้ทันทีเหตุเกิดที่บ้านถนนคดอยู่ที่ตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นเฉยๆนะครับ70 รายเสียชีวิตตอนนี้ตามแหล่งข่าวต่างๆเนี่ยครับอยู่ที่22 รายโดยผู้เสียชีวิตอายุน้อยที่สุดที่ผมบอกไป5 ขวบเท่านั้นเองนี่คือข้อมูลอัปเดตตอน 13 นาฬิกาเดี๋ยวที่มาของผมจะคอยอัปเดตมาตลอดนะครับแต่เบื้องต้นตัวเลขนี้ออกมาเป็นข่าวแต่ยังไม่ยืนยันตัวเลขอย่างแท้จริงทั้งหมดนะครับดร.มาริกาก่อนที่จะไปที่คุณตู่จตุพรนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มันก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะว่าโครงการใหญ่ๆขนาดนี้ที่จะต้องมีรัฐบาลเข้ามาร่วมมันสะท้อนอะไรหรือเปล่าฮะกับช่วยค่ะบริษัทนี้เนี่ย3-4 เหตุการณ์แล้วค่ะไม่ใช่แค่ที่นี่ค่ะที่พระราม2ที่สตง.และมาที่นี่อีกค่ะเมื่อไหร่จะหยุดสักทีอะค่ะดิฉันคิดว่าพ
พฤติการทั้งหมดเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการไหนก็ตามแต่นะคะและขณะเดียวกันถ้าเกิดย้อนกลับไปดูที่บริษัทนี้ที่รับจ้างแล้วก็มีการไปหาผู้รับจ้างเขาเรียกว่าทรัพย์รับช่วงไปหาผู้มารับทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยตอนสตงเนี่ยอันนั้นก็เรื่องใหญ่ที่สุดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นกรณีเนี้ยดิฉันมองว่านะคะคือนายกรัฐมนตรีพูดวันนี้บอกว่าต้องหาผู้รับผิดชอบดิฉันก็ถ้าเกิดต้องหาผู้รับผิดชอบใช่ไหมฮะนอกจากบริษัทแล้วเนี่ยนะคะในทางการเนี่ยนะคะใครจะต้องรับผิดชอบอีกย้อนกลับไปนะคะใครเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ตอนสมัยที่มีการทำกิจการร่วมค้า2 บริษัทนี้นะคะแล้วก็ขณะการย้อนกลับไปนะคะโครงการนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะเป็นการร่วมมือนะคะระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีนนะคะแล้วก็โครงการลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะเพื่อที่จะไปเชื่อมต่อสายรถไฟกันใช่ไหมคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยวิศวกรที่ปรึกษาต่างๆเนี่ยมาจากประเทศจีนนะคะแต่ขณะเดียวกันเราเนี่ยนะคะจะต้องหาบริษัทผู้ก่อสร้างเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าความรับผิดชอบอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ 50% นะคะความรับผิดชอบ 100% เลยนะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยถือได้ว่าเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าจะต้องระวังอะไรบ้างนะคะแต่ปรากฏว่าเรายังนะคะมีการทำการประมูลจัดซื้อจัดจ้างในลักษณะที่ดิฉันไม่แน่ใจหรอกค่ะว่าการประมูลจัดซื้อจัดจ้างมาถูกต้องหรือไม่และอย่างไรนะเพราะว่าการตรวจสอบเนี่ยนะคะมันจะตรวจสอบทั่วถึงไหมและอย่างไรนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคือมันละเลยเพิกเฉยมาตั้งแต่ขั้นตอนของนโยบายอะเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่ากิจการบางกิจการมันไม่พร้อมบริษัทบางบริษัทเนี่ยเขาง่อยเปรี้ยเสียขาไปตั้งแต่โครงการไหนบ้างแล้วเนี่ยแต่ปรากฏว่าคุณก็ยังเนี่ยปล่อยให้อยู่ในสนามแข่งขันน่ะนึกออกใช่ไหมคะไม่มีมาตรการอะไรที่จะลงโทษหรือว่ามีการป้องกันหรือว่ามาตรการคาดโทษอะไม่มีเลยหลายโครงการแล้วคุณตู่มองไงครับมันสะท้อนอะไรสำหรับคุณตู่สะท้อนถึงความเหลวแหลกเพราะว่าโดยข้อเท็จจริงเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์สตงนะครับพระรามสองรวมกระทั่งอาคารหลายอาคารหลายหน่วยงานนะครับที่หนีงานมีปัญหาฟ้องร้องจากบริษัทที่เกี่ยวข้องเป็นบริษัทเดียวกันหมดดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ติ่งเขาบอกเนี่ยว่าความจริงมันต้องขึ้นบัญชีดำกันไว้แล้วและเนี่ยนะครับถ้าจะได้รับเนี่ยนะครับการประมูลคือประเทศเราเนี่ยมันแปลกยังไงสมัยก่อนเนี่ยพอประมูลยื่นซองก็บอกมันมีปัญหาต่อมาก็ e-auction และก็แข่งราคาต่ำโดยไร้ประสิทธิภาพนะครับผู้รับเหมาหนีงานเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมีมูลค่านับความเสียหายนับเป็นแสนล้านทีนี้ไอ้ที่ได้งานเนี่ยโดยไม่มีประสิทธิภาพไม่ได้ประเมินว่าเขาเนี่ยไม่มีสภาพที่จะกระทำใดๆแล้วเนี่ยแล้วความเป็นจริงเนี่ยนะครับบริษัทเหล่านี้เนี่ยนะครับจะต้องคาดโทษทำทันบนเอาไว้และต้องเฝ้าระวังมากกว่าปกติคือโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยลาวจีนเนี่ยนะครับคือไทยต้องผ่านลาวแล้วก็ไปประเทศจีนเนี่ยความจริงเราเริ่มต้นพร้อมกันกับลาวนะครับลาวเนี่ยนะครับไปถึงจีนแล้วเสร็จนะครับจนกระทั่งคนไทยแห่ไปขึ้นรถไฟความเร็วสูงของประเทศลาวเรามีรถไฟก่อนลาวเกินกว่า100 ปีนะครับแต่ลาวเขาเสร็จขณะของไทยเนี่ยตั้งต้นได้ 3.5 กิโลนะครับแล้วก็เพิ่งเนี่ยนะครับมีความตั้งใจจะเอาจริงเพราะว่าเรื่องการลำเลียงสินค้าไปยังประเทศจีนทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อเจอปัญหาเดิมๆโดยบริษัทเดิมเนี่ยปัญหาก็คือว่าเอาการรถไฟจะทำยังไงก่อนหรือแม้กระทั่งหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบจะตัดสินใจอย่างไรมันจะปล่อยให้บริษัทเดิมเนี่ยทำความเสียหายผิดซ้ำซากกันหรือเปล่าความจริงเนี่ยนะครับมันหมดสภาพไปแล้วนะนี่แม้กระทั่งเส้นทางพระรามสองนี่ผมเวลาลงปักใต้นี่แหยงอยู่นะครับผมเชื่อคุณผู้ชมหลายท่านคงมีความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไอ้เหล็กล็อตนะครับไอ้ล็อตไอ้ตึกสตงไม่รู้มันไปตรงนั้นล็อตเดียวกันเพราะ60 ล้านตันนะที่หลุดมาจากประเทศจีนที่จีนเขาปราบนะครับของมันก็ทะลักมาไม่รู้กี่ประเทศนะครับแต่ว่าไอ้บริษัทที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยมันเป็นเหล็กเนี่ยนะครับที่น่าสงสัยกันว่าเป็นเหล็กล็อตเดียวกันหรือไม่ดังนั้นเนี่ยนะครับผมว่ามาตรการของรัฐเนี่ยจะต้องใช้มาตรการที่แข็งแรงคือมันเป็นความผิดที่ซ้ำซากครั้งนี้ตายถึง22บาดเจ็บ55แล้วเหล็ก ซึ่ง ล็อ มั ต นมาก นี้ เกิ นะ นไป พี่เหล็กล็อตนี้นะล่าสุดหลังจากที่มีการระงับจำได้ไหมตอนที่รัฐมนตรีอุตสาหกรรมคนเก่าขิงไปเบรกไว้ใช่ไหมแล้วก็ล็อตนี้คือไอ้ตัวเจ้าของเหล็กเนี่ยบริษัทเนี่ย
ไปที่ประเทศจีนเนี่ยป่านนี้โดนประหารชีวิตไปหรือเปล่าหรือยังไม่ทราบเลยนะเพราะว่าเขาไอ้บริษัทจีนเนี่ยนะแต่ขณะเดียวกันนะอีล็อตเดียวกันนี้นะพอมีการเปลี่ยนรัฐมนตรีมีการปล่อยเหล็กแล้วนะ ใช่นี่ไง ตามข่าวถ้าไม่ผิดนะทีมงานเช็คตรวจสอบอีกทีนึ ใช่ งนะครับเหมือนเขาบอก ปล่อยเหล็กใช่ เพราะเขาบอกไปตรวจสอบแล้ว แล้วไม่มี คุณภาพได้ตามม คือ อัน พอ นี้คือ ฟัง ความเป็นธรรม พอ ของ ฟัง เขาเหมื ไอ้ อนกัน เจ้ารัฐมนตรีใหม่เนี่ยเขาก็บอกว่าปล่อยก่อนที่เขามานั่งอีกนะ เห็นไหม คือปัญหาก็คือว่าณขนาดนี้เนี่ยนะครับคือประเทศไทยเนี่ยคนที่มีหน้าที่จะไปยอมเรื่องแบบนี้ไม่ได้ ค่ะ เพราะในอนาคตมันคือโศกนาฏกรรมนี่นะครับดูขนาดที่ยังสร้างไม่เสร็จขนาดสร้างคนที่นั่งรถไฟดีๆเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยนะครับมันหล่นทับมาเนี่ยขณะที่ว่าการเดินทางโดยรถไฟจะปลอดภัยมากที่สุด ครับ และเนี่ยนะครับคนจะแหย่งรถไฟความเร็วสูงอีกต่อไปในอนาคต ใช่ นะครับเพราะคือของที่นะครับที่จีนทำกับลาวทำไมเขามีคุณภาพอ่ะในนี้ไทยทำกับจีนจึงมันเกิดความเสียหายนะครับเพราะว่าเราก็เกรงมีความรู้สึกว่าที่ไม่ให้จีนเข้ามาเกี่ยวข้องเต็ม100%ก็กลัวเสียสถานะไอ้ริมข้างทาง ค่ะ ทีนี้ก็พอไอ้ไทยก็ไปยกบริษัทให้ไทยก็จอยเวนเจอร์กับจีน ความจริงก็ลักษณะเดียวกันกับผู้รับเหมาช่วงอะนะครับแล้วท้ายที่สุดเห็นไหมการประเมินต้นทุนอะไรต่างๆ มันก็ต้องลดอะนะครับว่าไปลงทุนในต้นทุนจริงมันเท่าไหร่ มันลงท้ายด้วยความโศกนาฏกรรมนี้ อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของวิศวกรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่เรากำลังวิเคราะห์นะฮะถึงเหตุการณ์ครั้งนี้มันสะท้อนอะไรให้เราได้เห็นบ้างนะครับคุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมไม่ต้องกังวล เพราะว่าผู้ที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญและจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุครั้งนี้ จะเรียกว่าเหตุการณ์ดีกว่าผมใช้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในมุมไหนบ้างนะครับก็คือนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทย คืออาจารย์อมรพิมานมาศเดี๋ยวอาจารย์อมรเนี่ยจะโฟนอินเข้ามาในรายการแล้วเดี๋ยวจะได้ไปถามอาจารย์ในมุมของวิศวกรเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าเพิ่งบอกเอ้ยเอาใครมาพูดคุยเรื่องเนี้ยไม่เห็นมีความรู้อะไรใจเย็นๆครับผมจะเอาคนมีความรู้มาพูดฮะแต่ว่าสองท่านวิเคราะห์การเมืองเพราะว่าคงปฏิเสธไม่ได้นะครับโครงการใหญ่ๆขนาดเนี้ยมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง 100%ค่ะ ถูกต้องไหมฮะ 100% ไม่งั้นมันไม่สามารถที่จะทำขนาดนี้ได้ คราวนี้พอมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็เลยย้อนกลับมาว่าไอ้ภาพเหล่านี้อุบัติเหตุต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรยังไง การเมืองก็ต้องกลับไปที่ถึงบอกเมื่อสักครู่ว่าต้นทางคือรัฐมนตรีคมนาคมก่อน แล้วก็ต้นทางของรัฐมนตรีคมนาคมคือรัฐบาลใดก่อน แล้วก็ต้นทางของรัฐบาลใดกับรัฐมนตรีคมนาคมก่อนเนี่ยมันคือคนคุมนโยบายไงคะการคุมนโยบายสามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวกับการสามารถประเมินความเสี่ยงความถูกความผิดได้ไงคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีที่มันมีบริษัทที่ไม่ได้ถูกคาดโทษอย่างที่บอกอะไม่ได้ขึ้นลิสต์บัญชีดำตั้งแต่นี่มันหลายเหตุการณ์แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบจะกลับไปที่ใครอะคือมันความรับผิดชอบความช่วยมันเกิดขึ้นหลายรอบเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องกลับไปที่ฝ่ายการเมือง ฝ่ายการเมืองคือใครเนี่ยไอ้ตรงจุดนี้มันก็เว้นไม่ได้ นั่นก็คือรัฐบาล ถามว่าหาใครรับผิดชอบได้สุดท้ายมันก็ต้องหาคนรับผิดชอบแหละแต่มันจะดีกว่าไหมที่มันไม่ต้องเกิดขึ้นเลย เพราะว่าชีวิตของคนไปแล้วไปเลยนะฮะ ครับ เราเอากลับมาไม่ได้นะชีวิต เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยนะครับเขาได้ประมูลจัดซื้อจัดจ้างกันมานานแล้วนะ ถูก ทีนี้จนกระทั่งถึงรัฐบาลปัจจุบัน วันนี้เนี่ยนะครับผมว่าพรรคการเมืองไม่ว่าพรรครัฐบาล หรือแม้กระทั่งพรรคที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลจะต้องเสนอแนวนโยบายเรื่องมาตรการในการบังคับที่มาของการได้มาซึ่งผู้รับเหมาบริษัท ครับ ที่มาดำเนินการก่อสร้าง จะต้องวางออกแบบในเรื่องมาตรฐาน เราลองดูเนี่ยนะครับว่าเวลาโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาเทียบแม้กระทั่งการทำถนนไทยกับเยอรมันเอานะครับไอ้นู่นวางแผนใช้100 ปี ของเราวางแผนใช้ปีเพื่อที่จะซ่อมนะครับสภาพความคิดมันต่างกัน แต่มาครั้งนี้รถไฟความเร็วสูงนะครับเป็นที่อับอายขายขี้หน้าเขาด้วย เพราะเราวไม่มีปัญหาไทยมีปัญหา ครับซึ่งเราไม่ได้ยืนยันว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากอะไร ครับ ผู้เชี่ยวชาญและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปตรวจสอบและยืนยันออกมาเป็นรายงานถูกต้องไหมฮะว่า ครับ มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเราได้แต่การคาดการณ์แต่ว่าที่แน่ๆคือมีคนเสียชีวิต ค่ะ ได้รับบาดเจ็บ และมันเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น ส่วนสาเหตุจะเกิดขึ้นจากอะไร เดี๋ยวรอรายงานนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ยพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับอาจารย์อมรด้วยนะครับและแน่นอนยังมีประเด็นเรื่องของการเมืองตามกันต่อนะฮะน่าจะเป็นวิวาทะกันระหว่างคุณอนุทินชาญวีรกูลกับคุณรังสิมันต์โรมนะครับคุณรังสิมันต์โรมก่อนหน้านี้ก็พูดนะว่าให้คุณอนุทินอย่าเอาคำพูดของรัฐมนตรีกัมพูชามาหาเสียงเข้าพรรคตัวเองเนี่ยคุณอนุทินตอบแล้วนะวันนี้ตอบกันไปตอบกันมาเดี๋ยวมีรายงานล่าสุดนะฮะว่าพูดว่าอย่างไรเจ็บจี๊ดๆหรือเปล่าพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
สนับสนุนโดย ยาท่าตุน้ำขาวห่านคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมรายการถกไม่เถียงยังอยู่กับคุณตู่จตุพรนะครับแล้วก็ดร.มลลิกาคุณผู้ชมครับแน่นอนเราจะวิเคราะห์การเมืองกันนะฮะแต่เหตุการณ์ใหญ่เรื่องของเครนสร้างสะพานที่มันเชื่อมต่อเกิดรถไฟนี่แหละฮะรางรถไฟความเร็วสูงตกลงมาทำให้มีคนเสียชีวิตนะครับตอนที่ผมรายงานไปในช่วงแรกก็บอกว่าตอน 13 นาฬิกาคือคนเสียชีวิต 22 ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ทีมงานผมเช็คเข้ามาแล้วตัวเลขล่าสุดเมื่อ 15 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับล่าสุดคือ 29 รายนะฮะ 29 รายที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยตั้งแต่แรกผมถึงตั้งคำถามนะครับว่าอันนี้มันเกี่ยวข้องกับการเมืองไหมดร.มลลิกาบอกว่า 100% เพราะอะไรฮะโครงการขนาดใหญ่ขนาดนี้มันต้องเป็นรัฐบาล ใช่ค่ะ ถูกต้องไหมครับแล้วบริษัทที่เข้ามารับเหมาหรือเข้ามาเสนอตัวประมูลราคาเนี่ยมันก็ต้องมีขั้นมีตอนที่ทางรัฐบาลก็ต้องตรวจสอบถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องค่ะ ปรากฏว่ามันก็เป็นบริษัทที่ไปมีเรื่องพัวพันเกี่ยวกับตึกถล่มเกี่ยวกับสะพานพระราม2อะไรถล่มมัน เจ้าเดิม เจ้าเดิม แล้วเราจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปหรือไม่ทำไมผมหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญและเอามิติการเมืองมาจับเพราะคุณผู้ชมจะได้มีข้อมูลว่าในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอีกประมาณ20 กว่าวันนี้นะฮะก็จะได้รู้ไงครับว่าเราจะฝากความหวังของประเทศไว้กับใครจะกาให้กับใคร ตรงนี้มันสำคัญมาก ใช่ค่ะ ถูกต้องไหมครับเอาละคุณผู้ชมเดี๋ยวจะได้มีการพูดคุยกับศาสตราจารย์ดร.อมรพิมานมาศนะครับท่านนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยถามท่านว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นจากอะไรคาดการณ์ว่าอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะได้ต่อสายอาจารย์สักครู่หนึ่งนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอฟังจากอาจารย์นะครับแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมผมขออนุญาตไปต่อในมิติของการเมืองมีข่าวใหญ่เข้ามาแล้วมันเป็นข่าวรายงานข่าวผมไม่แน่ใจว่าจริงเท็จแค่ไหนแต่เขาบอกว่า BHQ ของฮุนเซนเนี่ยกำลังไล่ล่าคนลี้ภัยเสื้อแดงเอาตรงๆก็มีชื่อคุณกี้อริสมันพงษ์เรืองร้องนี่แหละว่ากำลังไล่ล่าอยู่เขาเนี่ยคุณตู่จตุพรในฐานะก็อดีตนะก็คุ้นเคยกับเสื้อแดงดีมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วหรือพี่ได้รับรายงานมาว่าตอนนี้ไล่ล่าอยู่นะไล่ล่าคนเสื้อแดงคือผมก็เช็คกับฝั่งกัมพูชานะครับว่าไปทำอย่างนั้นกับอริสมันจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างไรเราก็เป็นคนไทยอ่ะเขาก็ยังยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องนี้แล้วกี้เองเนี่ยนะครับเดิมอยู่พนมเปญตอนหลังเนี่ยมาใช้ชีวิตอยู่แถวปอยเปตประมาณทักปีเศษแล้วก็หลังจากนั้นก็ขาดการติดต่อแต่ว่ายังยืนยันว่าไม่ได้ใช้หน่วยงานนะครับทหารส่วนตัวของอังเคิลในการที่จะปราบปรามคนไทยเพราะเนี่ยนะครับในการทำศึกเนี่ยระหว่างเนี่ยนะครับไทยกัมพูชาเป็นเรื่องทหารคือระหว่างประชาชนต้องไม่เกี่ยวข้องกันเพราะเนี่ยนะครับถ้าทางชุดทหารกัมพูชาเนี่ยจัดการคนไทยในกัมพูชาเนี่ยคนกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยเขาจะเดือดร้อนเพราะฉะนั้นสงครามเนี่ยเป็นเรื่องของนักรบนะครับไม่ว่าผู้ฆ่าผู้ถูกฆ่านะครับมหาภารตยุทธเขาบอกถือว่าเป็นผู้กล้าของสงครามดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็เช็คเข้าไปว่ามันมีเรื่องข้อเท็จจริงเรื่องนี้เขาก็ยืนยันว่าไม่มีในส่วนประชาชนคนไทยที่นั่นที่จะถูกกวาดล้างนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแรงเหวี่ยงคนกัมพูชาในประเทศไทยเหมือนกันนะครับมันเป็นแหล่งข่าวแต่ยังไม่มีข้อเท็จจริงส่วนกรณีอริสมันยืนยันว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเดี๋ยวได้ถามคุณตู่เพิ่มเติมนะครับวิเคราะห์ว่าตอนนี้ฮุนเซนเขาคิดอะไรยังไงอยู่เพราะผมเปิดประเด็นนี้เมื่อวานนี้นะครับกับอาจารย์ทรงฤทธิ์ด้วยแล้วก็อาจารย์ศิโรจน์ด้วยนะครับเดี๋ยวมุมมองคุณตู่มองอย่างไรแต่ก่อนที่จะไปมุมมองคุณตู่มุมมองดร.มลลิกาก่อนแล้วกันนี่คือการหมดมุกของฮุนเซนในการที่จะมาสู้กับไทยก็เลยแทรกแซงการเมืองเข้ามาเลยดิฉันคิดว่าคือเราก็สามารถที่จะประเมินฮุนเซนได้นะเพราะว่าในสถานการณ์ภายในประเทศของเขาเนี่ยณเวลานี้เขาก็โดนโซเชียลมีเดียนะคะรุ่นใหม่ของกัมพูชาโจมตีอย่างหนักมากเหมือนกันนะคะและขณะเดียวกันเขาก็พยายามในการที่จะไม่ยอมรับว่าเขาแพ้สงครามแพ้ศึกแพ้ทุกอย่างและขณะเดียวกันตอนนี้มันมีแม้กระทั่งว่าเขาเนี่ยก็จะปล่อยข่าวหรือว่าสถานการณ์จริงก็ไม่ทราบได้นะคะแต่ว่ามันก็จะมีข่าวขึ้นบนโซเชียลมีเดียของกัมพูชาและประเทศไทยว่าเขาส่งทหารไป 5,000 นายไปที่ประเทศลาวนึกออกไหมก็คือไปตะบันหน้ากันตรงนั้นอีกเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยก็คือว่ากัมพูชาโดยฮุนเซนถ้าเกิดยังเป็นตระกูลฮุนอยู่เขาเล่นการเมืองในทุกๆสถานการณ์เพื่อให้ตัวเองอยู่รอด
นะคะอันนี้เรื่องที่หนึ่งส่วนเรื่องที่สองก็คือกรณีของการนะคะไปกดดันหรือว่าจะปล่อยข่าวเพื่อให้เกิดสถานการณ์ที่มันมีนะคะผลกระทบทางการเมืองในประเทศไทยอย่างไรหรือไม่เนี่ยดิฉันคิดว่ามันเป็นร่องเดียวกันกับน้ำเสียงของรัฐมนตรีกัมพูชาที่มาพูดเรื่องการเมืองหรือแทรกแซงนะคะทางการเมืองในการก่อนการเลือกตั้งในประเทศไทยนึกออกใช่ไหมคะเพื่อให้มันเกิดประเด็นนะคะขึ้นในประเทศไทยอะไรเงี้ยนะดิฉันคิดว่าประเด็นนี้ก็ไม่ได้ต่างกันมากมันเกี่ยวข้องกับการเมืองนะคะทั้งเรื่องเกี่ยวกับภายในของเราและภายในของเขาและดิฉันไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะคะว่าสถานการณ์นี้เนี่ยทางฝั่งนู้นรับงานใครหรือเปล่าในประเทศไทยนึกออกใช่ไหมคะดิฉันก็อดที่จะคิดไม่ได้ว่ารับงานใครมาหรือเปล่าทางฝั่งนั้นน่ะรับงานใคร ตั้งคำถามเหมือนกันมาริการตั้งคำถามเหมือนกันว่าเฮ้ย ใช่ค่ะ หรือมีการรับงานหรือเปล่า ใช่ค่ะรับงานทางฝั่งนี้หรือเปล่ารับงานใครนะคะเพราะว่าประเด็นเหล่านี้แน่นอนว่ามันจะมีนะคะผลกระทบต่อการเลือกตั้งในประเทศไทยเพราะว่าอย่าลืมว่าคนไทยอ่ะนะคะแล้วก็คนกัมพูชาเนี่ยมันชายแดนติดกันและโซเชียลมีเดียถึงกันเขาใช้อินเทอร์เน็ตเราด้วยซ้ำไปเราก็บริโภคอินเทอร์เน็ตเขาด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเวลาใครพูดอะไรมาเนี่ยนะคะมันสามารถที่จะกระทบกระแทกฝั่งได้กันได้นะคะแล้วส่วนอีกอันหนึ่งที่ฉันคิดว่ากรณีของคุณอลิซมันก็ดีหรือกรณีคนที่ลี้ภัยอยู่ในกัมพูชาก็ดีดิฉันพูดตรงๆนะคะกัมพูชากับประเทศไทยเนี่ยคือดิฉันไม่แน่ใจว่ากรณีของการเนี่ยนะคะขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และถ้าเกิดเราไม่มีMOUไม่ได้ข้อตกลงในเรื่องเกี่ยวกับการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนขนาดของเขาเนี่ยนะคะเวลามีผู้ร้ายของเขาอยู่ในนี้นะคะเขากดดันเราอย่างมากนะคะในการที่จะต้องส่งตัวให้เขานะคะแม้กระทั่งสมรังสีหรือใครก็ตามแต่แม้กระทั่งฝ่ายค้านของเขาที่ถกเถียงถามกับฮุนเซนนะคะต้องมาตายในประเทศไทยยังมีเลยนะคะเพราะเขาเนี่ยนะคะเวลาคนที่ต่อต้านฮุนเซนเขาต้องการเขากระแทกเราตลอดเลยนะคะแต่ขณะเดียวกันรัฐบาลเรากี่รัฐบาลแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเอลิซมันหรือผู้ใดก็ตามแต่นะคะที่ลี้ภัยอยู่ที่กัมพูชาทั้งที่เรารู้ด้วยมันอยู่ปอยเป็ดเรารู้ด้วยว่า เขาอยู่ไหน อยู่ตรงไหนแต่ปรากฏว่าเราก็ไม่มีการไปกระแทกรัฐบาลกัมพูชาเพื่อให้ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนมาแล้วกรณีของคุณรัชมันก็ดีหรือคนอื่นก็ดีคดีอุกชะกันหมดนะคะแล้วก็คดีคอร์รัปชันด้วยนะคะหากินกับประเทศชาตินะคะคดีคอร์รัปชันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันจึงมองว่าอันเนี้ยนะคะมันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่านะคะเราปล่อยปละละเลยในเรื่องของยุทธศาสตร์ทางด้านนี้บอกว่าตั้งข้อสังเกตดรมาริกาตั้งข้อสังเกตว่าไม่รู้ว่ารับงานมาหรือเปล่านะรัฐมนตรีของกัมพูชาแน่นอนแหละคนที่สั่งมาน่าจะเป็นฮุนเซนหรือเปล่าผมไม่รู้นะพี่ตู่มองยังไงในประเด็นนี้คือคนไทยเนี่ยต้องใช้ความคิด ครับ อย่างโง่ให้กัมพูชาเขามาเสี่ยมให้เราเกิดความแตกแยกกันภายในโดยเฉพาะเรื่องความเชื่อที่กรณีรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยบอกให้เลือกพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนแม่เลือกพรรคภูมิใจไทยถ้าไม่ประสงค์ให้เกิดสงครามครับคือไม่ว่าพรรคการเมืองไหนเนี่ยนะครับถ้ามีเหตุเรื่องบูรณภาพดินแดนเนี่ยเป็นภาระหน้าที่ของทหารและถ้าพรรคการเมืองนั้นเป็นรัฐบาลแล้วก็หน่อมแนมไม่ปกป้องอธิปไตยของชาติ ก็จะถูกประชาชนขับไล่อยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเลือกใครก็ตามในความเห็นผมเนี่ยก็คือหมายความว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะยกอธิปไตยของชาติให้กับใครนะครับและในประเทศไทยนั้นพรรคที่ถูกพาดพิงต่างฝ่ายก็ต่างก็ออกแสดงตนกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราต้องตัดสินใจเนี่ยนะครับอนาคตของชาตินะครับโดยเรื่องของเราต้องเป็นผู้กำหนดไม่ใช่กัมพูชามากำหนดว่าความคิดในการตัดสินใจในอนาคตเนี่ยนะครับว่ากัมพูชามีส่วนร่วมในการกำหนดเกมทีนี้เนี่ยนะครับคือไอ้เรื่องคนสองฝั่งเนี่ยผมยกตัวอย่างว่าในระดับแกนนำรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยนะครับเขามีบ้านอยู่ในประเทศไทยนะครับห่างจากสถานีนี้ไม่กี่โลกันเถือด้วยซ้ำจริงบ้านใหญ่โตระดับนี่นะครับระดับ1 2 3เรียงกันมาเนี่ยแล้วก็หลายคนก็มีบ้านอยู่ในไทยเนี่ยนะอยู่ในไทยนะครับนักธุรกิจไทยนะครับยายี่ห้อดังชื่อเขาร้องอ๋อกันทั้งบ้านทั้งเมืองก็มีโรงแรมกิจการใหญ่โตอยู่ที่กัมพูชาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องความละเอียดอ่อนเนี่ยเรื่องในส่วนภาคประชาชนนั้นเราเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังเพราะมิฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าทางการกัมพูชาเนี่ยมาจัดการกับคนไทยเขาจะอยู่ฐานะจะเป็นผู้ต้องหาได้แต่ว่าเขาเป็นคนไทยนะครับความเดือดร้อนก็จะอยู่ที่คนกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขายืนยันแล้วว่าไม่ได้มีมาตรการอันนี้เพราะถ้ามีมาตรการอันนี้ผมก็จะบอกเขาว่าไอ้นี่หาเรื่องให้ประชาชนเขาเดือดร้อนโดยไม่จำเป็นและให้คนมันเกลียดกันจนกระทั่งว่าไม่เว้นแล้วนะครับการรบไม่เป็นเรื่องของกองทัพทหารประชาชนแต่ละชาติก็สนับสนุนแต่ประชาชนต้องไม่ฆ่ากันเองแล้วหมากที่ฮุนเซนเดินครั้งนี้แหละครับที่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นฮุนเซนอยู่เบื้องหลังนะครับไม่งั้นรัฐมนตรีเขาคงไม่กล้าออกมาพูดมาแทรกแซงกิจการในเมืองไทย
คุณตู่มองว่าการที่เดินหมากเนี่ยมันสะท้อนว่าเขากำลังหมดหนทางแล้วหรือเปล่าแล้วต้องมาเล่นกิจการภายในของประเทศ คือ ไทย ความที่เขาครองอำนาจมา 40 กว่าปีเนี่ยเขามีความรู้สึกเขาเป็นเจ้าของทุกอย่างเขาใหญ่กว่ากษัตริย์สิงหมุนีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อปัญหาอันนี้เกิดเขาต้องยอมรับว่าเขาเกิดความเพลี่ยงพล้ำแต่ว่าการปฏิบัติการข่าวสารเนี่ยเขาจะยอมเพลี่ยงพล้ำไม่ได้ และเราลองดูว่าในการเนี่ยนะครับอยู่ระหว่างมหาอำนาจระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยเห็นไหมไอ้เฉินจื้อส่งให้จีนนะครับไอ้ท่าเรือนะครับกองทัพสหรัฐมาใช้ได้นะครับแล้วก็ทำเนี่ยครับเข้าอินโดแปซิฟิกร่วมกับสหรัฐคือหมายความว่านะครับเขาอยู่ในท่ามกลางเขาควายพร้อมจะยกอะไรกับมหาอำนาจเขารู้เนี่ยนะครับว่าถ้ายืนแข็งเนี่ยสภาพเหมือนไอ้ประธานาธิบดีของไอ้เวเนซุเอลาเพราะฉะนั้นไอ้ความเขาเกมโดยที่เขาไม่จำเป็นจะต้องสนใจว่าจะต้องรักษาหน้ารักษาตาแต่เขาต้องยืนให้ได้ และขณะเดียวกันนั้นในระหว่างนี้เห็นไหมเรื่องปราสาทพระวิหารเขารุกเลยนะครับในเวทีนานาชาติว่ากองทัพไทยนะครับถล่มปราสาทพระวิหารเห็นไหมคือกลยุทธ์อะไรต่างๆเนี่ยผมก็เห็นว่ากระทรวงการต่างประเทศไทยเราต้องปรับกลยุทธ์ทุกรูปแบบในการต่อสู้กับฝากฝั่งกัมพูชานะครับแต่ว่าในเบื้องต้นนะครับก็ผมก็ถ้าเสียงนี้ได้ยินว่าอย่าให้ประชาชนด้วยกันมีปัญหาเพราะจะมีปัญหานี่นะครับในเมืองไทยรับมือไม่ไหวในกัมพูชาก็รับมือไม่ไหวและคนทั้งสองชาติต้องรู้ว่าคนกัมพูชาก็อยู่ในไทยคนไทยบางส่วนก็ยังอยู่ในกัมพูชานะครับคุณผู้ชมครับจากกรณีนี้แหละฮะคุณรังสิมันต์โรมก็พูดถึงกรณีที่คุณอนุทินนำคำพูดของรัฐมนตรีของกัมพูชานี่แหละครับมาเรียกคะแนนนิยมให้ตัวเองซึ่งทางคุณอนุทินชาญวีรกูลครับท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ออกมาตอบโต้กลับคุณโรมแล้วนะครับโดยเมื่อวานนี้วันที่ 13 มกราคมเวลาประมาณสักทุ่มกว่าๆหลังรายการถกไปเถียงไปแล้วนะครับที่ลานหน้าที่ว่าการอำเภอคลองท่อมนะใช่ไหมจังหวัดกระบี่คลองท่อมจังหวัดกระบี่นะคุณอนุทินก็บอกว่าคุณโรมคงรู้สึกหวั่นไหวไปเอง เดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาฟังเสียงนะฮะและรวมถึงอาจารย์อมรด้วยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของนี่นะครับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงที่ทำให้คนมีเสียชีวิตตอนนี้29 คนนะครับพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้น้ำเต้าหู้เข้มข้นทำเองง่ายๆได้ที่บ้านนะครับในแบบฉบับความเข้มข้นของตัวเองนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับมั่นใจในเรื่องของความสะอาดได้ผมแนะนำเลยนะครับเครื่องทำน้ำเต้าหู้ Easy Life จาก Seeker Electric ครับและช่วงนี้นะครับก็มาถึงขั้นตอนการทำแล้วนะครับวิธีทำก็ง่ายใส่ง่ายนะครับเพียง3ขั้นตอนเท่านั้นนะครับขั้นตอนแรกนะครับใส่วัตถุดิบครับขั้นตอนที่2เติมน้ำครับขั้นตอนที่3ครับกดปุ่มครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับน้ำเต้าหู้สูตรเข้มข้นนะครับง่ายๆในแบบฉบับของตัวคุณครับแล้วก็รินใส่แก้วนะครับกลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยครับและที่สำคัญนะครับตัวเครื่องสวยงามนะครับจอ LED นะครับดิจิตอลทัชนะครับแล้วก็มีหลากหลายฟังก์ชันให้เลือกใช้ครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเครื่องทำน้ำเต้าหู้ Easy Life จาก Seeker Electric นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seeker Electric กลับมากันต่อครับถกไปเถียงในช่วงนี้นะครับยังอยู่กับ2ท่านนะครับดร.มาริกาและก็คุณตู่จตุพรนะครับคราวนี้เรามาฟังเสียงคุณอนุทินกันหน่อยนะฮะที่มาตอบโต้คุณโรมกลับนะครับเพราะคุณโรมบอกคุณอนุทินนำคำพูดของรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยเหมือนมาเรียกคะแนนนิยมให้กับตัวเองคุณอนุทินตอบกลับแล้วนะฮะเมื่อวานนี้ประมาณสักทุ่มกว่าๆนะไปฟังเสียงครับแกคงหวั่นไหวมั้งนะฮะถ้าเรามั่นใจว่าเราทำทุกอย่างเพื่อประเทศไทยเพื่อประชาชนคนไทยเนี่ยอย่าไปหวั่นไหวอะไรเลยแหมเวลาอยู่ในสภาพูดเก่งพูดกาดเรื่องแค่นี้หวั่นไหวแล้วเอาอย่างพรรคภูมิใจไทยบ้างนะครับพูดแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนไม่ต้องไปพูดอะไรที่มันไปว่าคนอื่นไปว่าพรรคอื่นไปเปลืองพื้นที่สมองของพี่น้องประชาชนเปล่าๆนะครับควรจะพูดว่าจะทำอะไรให้กับพี่น้องประชาชนนี่คือสิ่งที่พรรคการเมืองและนักการเมือง
ที่ดีควรจะทำนะคุณรังสิมันก็ควรจะทำตามพวกผมนะไปดูตัวเองให้ดีก่อนนะตัวเองสนิทกับใครทำอะไรกับใครตั้งเยอะแยะไม่เห็นมีผมไม่เคยไปพูดอะไรเป็นการดิสเครดิตเขาเลย ต่างคนต่างทำงานให้ประชาชนเอาสิ่งที่ตัวเองจะทำให้ประชาชน แล้วไม่ต้องไปให้ร้ายว่ากล่าวด้อยค่าคนอื่น อันนี้มันเกี่ยวกับมารยาทด้วยนะ วันนี้แบบท่านนายกพูดตรงๆ ถึงคุณโรมเลยนะครับ เอานึกออกไหมฮะบอกว่าการเมืองที่ดีนักการเมืองที่ดีไม่ควรจะไปนะฮะไปว่าคนอื่นนะแล้วก็ให้กลับไปดูตัวเองว่าตัวเองสนิทกับใครอะไรยังไงเขายังไม่เคยเห็นจะว่าเลย แต่แน่นอนเรื่องนี้แบ่งเป็นสองเป็นเรื่องเริ่มต้นมาจากเรื่องของการที่หลายคนมองนะฮะว่าคุณอนุทินเหมือนเอาคำพูดของรัฐมนตรีกัมพูชามาเพิ่มคะแนนนิยมให้กับตัวเอง จริง ๆ แล้วนี่คือการรักชาติหรือว่าเป็นการฉวยโอกาสทางการเมืองหรือเปล่าคุณมริกามองไงกับประเด็นเรื่องของกัมพูชาที่ออกมาพูด ดิฉันคิดว่าป่านนี้ฮุนเซนกับรัฐมนตรีคนนั้นก็นั่งหัวเราะอยู่อะ ค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่ามีความรู้สึกว่านักการเมืองไทยก็หน่อมแนมเกินไป กับการที่จะไปเอาบรรยากาศของรัฐมนตรีกัมพูชากับบรรยากาศของฮุนเซนเนี่ยเอามาเป็นประเด็นในการที่มาฟาดฟันกัน แล้วก็ขณะเดียวกันก็เป็นการดูเบาสติปัญญาของประชาชนมากจนเกินไป จริง ๆ แล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยสามารถเนี่ยในการที่จะตัดสินใจได้เอง โดยที่จะไปดูที่นโยบายของแต่ละพรรคแต่ละแผงว่าคุณเนี่ยจะนำเสนออะไรให้กับประชาชน การที่จะนะคะฉวยโอกาสหรือไม่ฉวยโอกาสก็ตาม และจะงับประเด็นหรือไม่งับประเด็นอะไรก็ตามที่ฮุนเซนปล่อยมาเนี่ยดิฉันคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นความด้อยค่าประชาชนคนไทยจนเกินไปอ่ะขนาดเขมรเนี่ยเขายังรู้เลยว่าเขาสามารถในการที่จะโยนประเด็นมาแล้วจะมีคนงับอ่ะแต่เราก็ดันงับกันนะไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนหรือว่าไม่ว่าจะคือชงประเด็นขึ้นน่ะแล้วสื่อมวลชนเวลาตามพรรคการเมืองอ่ะถ้าสมมุติว่าพรรคการเมืองไม่พร้อมจะงับนะการทำการเลือกตั้งทุกครั้งนะพี่เป็นนักข่าวเก่าเรารู้ดีเพราะว่ามันมีส่วนได้ส่วนเสียเวลาจะยื่นประเด็นคำถามอะไรก็ตามแต่ดังนั้นเนี่ยถ้าเนี่ยไม่ร่วมโมเดลนี้กันเนี่ยนักการเมืองเนี่ยก็ไม่ให้ชงคำถามนี้หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันมีประเด็นขึ้นมาแล้วปรากฏเป็นข้อถกข้อเถียงกันเนี่ยแล้วมันเป็นเรื่องที่คุณฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะได้เปรียบเสียเปรียบอันนั้นก็เป็นเรื่องของพวกคุณแล้วแต่ว่าดิฉันมีความรู้สึกว่าไม่ควรในการที่จะไปดูเบาสติปัญญาประชาชนน่ะเพราะประชาชนตัดสินใจเองได้ไม่จำเป็นต้องมีกัมพูชามาเสี่ยมและขณะเดียวกันแม้คุณกัมพูชามาเสี่ยมก็ไม่จำเป็นที่นักการเมืองไทยจะต้องไปนั่งงับกันมาฟาดกันเพื่อที่จะทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะต้องเลือกใครระหว่างเธอกับเธอเพียงเพราะว่าเรื่องประเด็นกัมพูชาเนี่ยแต่มันทำให้สังคมส่วนหนึ่งรู้สึกจะเทคะแนนให้กับภูมิใจไทยหรือเปล่าในประเด็นนี้ดิฉันว่าไม่อะไม่ใช่ไหมไม่ได้มีผลใช่ไหมไม่มีผลหรอกไม่มีผลหรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่าประเด็นคือคนไทยเนี่ยก็รู้ยิ่งกว่ารู้อะว่ากัมพูชาไว้ใจได้หรือไม่อะแล้วก็สามารถในการที่จะคือประชาชนคนไทยเนี่ยมันมีอยู่2 อย่างนะเวลานี้คือว่าเลือกตามยุทธศาสตร์ว่าฉันเนี่ยจะเอาใครไปชนะใครกับกรณีที่ยังไม่รู้จะเลือกใครเพราะฉันก็ไม่รู้ใครดีกว่าใครมีแค่2 อย่างตอนนี้คุณตู่มองไงครับอันนี้คือการช่วงชิงโอกาสทางการเมืองโดยการหยิบยกคำพูดของรัฐมนตรีมาขยายเพื่อสร้างคะแนนนิยมหรือไม่หรือเป็นการรักชาติรัฐมนตรีคนนี้ของกัมพูชาความจริงเราก็ไม่เคยได้ยินชื่อนะเขาก็แก้วเรมีอะไรเนี่ยนะครับเพราะว่าเราก็เพิ่งได้ยินหนแรกนะครับว่าเขาพูดเรื่องนี้เอาในทางกลับกันเนาะคนไทยนะครับก็เคยเสนอบอกว่าคนกัมพูชาต้องลุกฮือขึ้นมาจัดการอังเคิลเขาและให้พลเอกเตียบันเนี่ยตระกูลเตียเนี่ยเข้ามายึดอำนาจแล้วก็พยายามอธิบายว่ามหาอำนาจบางประเทศไปหนุนพลเอกเตียบันให้ยึดอำนาจจากอังเคิลแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับไม่มีใครไปบ้าจี้คือหมายความว่าเตียบันก็ไม่ได้ไปขยับไม่ไปทำนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเคยเห็นผมเคยเวลามีใครมาถามผมเห็นในแววตา2 คนนี้เขาไม่ทำกันแต่ว่านี่นะครับเราพูดเห็นไหมฝั่งเขาก็ไม่กระเพื่อมพอเขาฝั่งเขาพูดเนี่ยนะครับเป็นรัฐมนตรีโนเนมคนหนึ่งเนี่ยฝั่งเราเนี่ยนะครับไปกระเพื่อมกันได้ยังไงเพราะการตัดสินใจรอบนี้นั้นไม่ใช่ตัดสินใจตามรัฐมนตรีกัมพูชาคนไทยต้องตัดสินใจตามหัวใจของตัวเองว่าเราต้องการกำหนดอนาคตของเราอย่างไรต้องการกำหนดอนาคตในเรื่องชะตากรรมไทยกัมพูชาอย่างไรไม่ใช่ให้รัฐมนตรีกัมพูชาซึ่งไม่รู้เป็นโนเนมใครที่ไหนจะมากำหนดที่มันกระเพื่อมได้เพราะว่าคนไทยอ่อนไหวกับเรื่องประเด็นนี้อยู่แล้วหรือเปล่าครับว่าเพราะมันมีประวัตินะฮะว่าเริ่มต้นทั้งหมดเนี่ยไทยกัมพูชามันเกิดขึ้นจากอะไรใช่ไหมฮะแต่ว่าก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมีการแอบไปดีลกันจริงหรือเปล่ามีอะไรเงี้ยมันเป็นคนละประเด็นกับตอนไอ้คลิปอังเคิลโอเค
นะครับไอ้นั่นมันเห็นว่าระดับหัวแถวทั้งคู่เห็นไหมแล้วก็มีเรื่องราว แต่ว่าณขนาดนี้เนี่ยนะครับไอ้คนที่พูดเนี่ยเป็นรัฐมนตรีที่คนไทยไม่เคยรู้จัก หางแถวด้วย นะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเอามาขยายความนะครับแล้วก็ถามทั้ง3 พรรคการเมือง ซึ่งเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไร ก็คือหมายความว่าเนี่ยครับถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์ว่าเลือกตามกัมพูชา ซึ่งโดยในทางปฏิบัติเป็นจริงแล้วคนไทยก็ไม่ได้ตัดสินใจอะไรตามนะแต่ว่าในกรณีคลิปหลุดนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการรับไม่ได้ของการไม่ยอมรับ ซึ่งเป็นคนรับประเด็นกับที่พูดว่าให้เลือกใครไม่ให้เลือกใคร เลือกตามกัมพูชาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจหรือว่ากัมพูชาเล่นจิตวิทยากับเรา เขาก็ พื่อให้ เล่นจิตวิทยาอยู่แล้ว ถูกไหมฮะ นะครับกับประเทศที่ไหวอ่อน โอเค อย่างนี้นะคุณผู้ชมขออนุญาตทั้ง2 ท่านด้วยนะฮะและคุณผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนสายท่านนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยนะครับอยู่ในสายกับเราพูดเหตุการณ์นะครับที่เครนก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงถล่มลงมานะครับกับศาสตราจารย์ดร.อมรพิมานมาศสวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับสวัสดีครับคุณทิมครับ ครับขอบคุณที่ให้เกียรติรายการถมไม่เถียงนะครับอาจารย์ครับอาจารย์ได้ติดตามข่าวแน่นอนแล้วฮะอาจารย์คาดการณ์ไหมฮะว่าไอ้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่เครนตกลงมาตกลงแล้วเนี่ยครับมันอะไรตกลงมาแล้วมันเกิดขึ้นได้ไงครับ ตัวเครนไม่ได้ร่วงครับ แต่ว่าฐานรองรับเครนร่วง อ่า ครับคือเครนตัวเนี้ยมันใช้ในการก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูง ครับ แล้วตัวมันเองเนี่ยจะต้องมีฐานรองรับอยู่ใต้มัน เป็น นะ ฐาน ฐานรองรับเป็นฐานนะ โอเค แต่มันก็เป็นโครงเหล็กนะโครงเหล็กขนาดใหญ่ที่อยู่ใต้ตัวเครน ฮะ ถ้าดูจากในรูปเนี่ยไอ้โครงเหล็กตัวนี้ก็คือจะตกไปอยู่ข้างล่างแล้ว ตัวก็คือเป็นตัวสีฟ้า อ๋อตัวสีฟ้า แต่ ๆ ว่า นี่ใช่ไหม ไอ้ตัว เป็นฐานใช่ไหมฮะ ๆใช่ แต่ว่าไอ้ตัวโครงเหล็กสีแดงที่เป็นโครงเหล็กเลื่อนเนี่ยยังไม่ตก อ๋อโอเค ครับ เพราะไอ้ แต่ ฐา ว่าน ตัวนี้ ไอ้ มี ตัว น้ำหนักขนาดไหนครับอาจารย์ โอ้โห30 ตันครับ น่าจะเกินด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้ามันตกลงมาจากความสูงประมาณ อันนั้นผมประเมินว่าน่าจะเกิน10 เมตร ครับ เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้กระแทกเข้าไปกับตู้รถไฟ ซึ่งรถไฟเนี่ยมันก็เป็นเหล็กบางๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่สามารถจะรองรับน้ำหนักตรงนี้ได้ จึงทำให้มันมีคนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตจำนวนมาก หน้าที่ของฐานนี่คืออะไรครับ เป็นตัวรองรับตัวเครน อ๋อเป็นตัวรองรับเฉ หน้าย ที่ของฐาน ๆ ใช่ครับใช่ครับ แสดงว่ามันจะต้อง คือ ยึดกับช่องกับคานทั้งสองฝั่งถูกต้องไหมฮะเพื่อที่จะ ถูกต้องเลยเข้าใจถูกต้องเลยครับ ก็คือฐานตัวนี้ต้องเหยียบอยู่บนคานที่เขาก่อสร้างเสร็จแล้ว แล้ว เราจะเห็นว่าในรูปเนี่ยมีเสาแล้วก็มีคานปูนอยู่ถูกไหมครับ อ่าฮะแล้ว ใช่ อาจารย์พอจะคาดผมเข้าใจอาจารย์ยังไม่ได้ลงพื้นที่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะยังไม่ได้ไปเห็นนะฮะแต่ว่าคาดการณ์ว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะคือเป็นการติดตั้งที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือว่าวัสดุที่ใช้ไม่ได้มาตรฐานหรือยังไงครับโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยฮะ ต้องไปดูว่าจังหวะที่มันล่วงลงมาเนี่ย มันทำอะไร อืม มันมีกิจกรรมอะไรอยู่ ซึ่งผมเข้าใจว่ามันกำลังจะมีการเคลื่อนโครงเหล็กไปข้างหน้า อือฮึ นะฮะเพราะว่าการก่อสร้างเนี่ยมันจะก่อสร้างไปทีละช่วง ฮะ ตอนนี้ถ้าดูจากในรูปเนี่ยมันก่อสร้างช่วงหนึ่งเสร็จแล้ว แล้วมันกำลังจะเคลื่อนโครงเหล็กไปข้างหน้า ฮะ ไอการที่มันเคลื่อนโครงเหล็กไปเนี่ยนะครับมันอาจจะมีการยกไอ้เจ้าตัวฐานเนี่ยไปด้วยนะเพื่อที่จะเอาไปวางไว้บนสแปนถัดไป อ๋อ นะฮะ ฮะ อันนี้แต่ผมก็ยังไม่ได้สรุปว่า เอ๊ะมันหล่นตอนที่มันยก หรือว่าตอนที่มันกำลังปลดน็อตแล้วทำให้มันไม่มีจุดยึดกับตัวคานปูนเลยล่วงลงมาหรือเปล่า อันเนี้ยเรายังไม่ได้ข้อสรุปชัดเจน ซึ่งเราต้องลงไปดูพื้นที่ แล้วเราต้องไปสอบถามไปสัมภาษณ์ หรือว่าสอบสวนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า มันเป็นกิจกรรมในขั้นตอนไหน มันถึงทำให้ฐานตัวนี้เนี่ยล่วงลงมาได้ ถ้าอย่างนี้ผม ครับ ลองสมมุตินะฮะหรือลองคาดการณ์นะครับ ไม่ได้ยืนยันนะคุณผู้ชม ความหมายคือถ้ามันเกิดจากการที่ในจังหวะที่มันกำลังเคลื่อนย้ายไปข้างหน้า แล้วล่วงลงมานั่นหมายความว่าขั้นตอนในการเคลื่อนย้ายมีปัญหาถูกต้องไหมฮะไม่ได้เซฟตี้ไม่ได้ระวัง แล้วก็หล่นลงมาอย่างนี้ ใช่ปกติเนี่ย ถ้าเขาทำได้ตามหลักมาตรฐานทางวิศวกรรมเนี่ยถ้าไม่มีเหตุการณ์อื่นเข้ามาแทรกซ้อนนะฮะ อืม มันต้องไม่ล่วง อ่าฮะ เพราะมันจะมีขั้นตอน1ขั้นตอน2ขั้นตอน3เลยครับแล้วมันต้องมีหลักประกันหมดเลยว่า ถ้าทำตามขั้นตอนนี้มันจะไม่ล่วง ครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วมันล่วงได้ยังไง ฮะ ก็ต้องดูว่าตัวดึงตัวยึดตัวน็อตที่เอามาใช้เนี่ยมันแข็งแรงเพียงพอไหมมันมีการใช้ซ้ำกี่รอบแล้ว อืม อันนี้เราก็ต้องไปดูข้อมูลต่างๆ ที่เกิดขึ้นจึงจะสรุปได้นะครับ อาจารย์ถ้ามันสามารถลักไก่ในการทำได้ไหมฮะความหมายคือว่าสมมตินะอันนี้คือผมวาดภาพนะสมมติโครงการนี้100 บาทสมมตินะ100 บาท
แต่เนื่องจากว่ามันมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเยอะแยะเหลือเกินเขาก็ต้องตัดแล้วก็กลายเป็นว่าไอ้เซฟตี้เนี่ยมันจะต้องมีมูลค่าใช่ไหมถ้าเราต้องทำเซฟตี้ตาม1 2 3 4มันแพงอาจจะลดเซฟตี้ลงมาสักเหลือแค่1 กับ 2เพื่อให้โครงการมันไปต่อได้เพราะว่ามันมีส่วนหนึ่งถูกเป็นค่าใช้จ่ายใต้โต๊ะอะไรก็ว่าไปเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นได้ไหมครับ คือตอนนี้ครับอย่างที่บอกการสรุปสาเหตุอะไรก็ตามทีเนี่ยมันต้องไปวินิจฉัยสาเหตุทางวิศวกรรมซะก่อนว่ามันหลุดจากขั้นตอนไหนเราถึงจะไปรู้ว่าเอ๊ะตกลงมันเกิดจากการที่คนไม่ควบคุมงานให้ดี หรือว่ามันเกิดจากการใช้ของที่ไม่ดี หรือว่ามันเกิดจากการใช้เครื่องจักรที่มันไม่ได้คุณภาพอุปกรณ์ต่างๆอันนั้นนะครับมันถึงจะนำไปสู่ข้อสรุปที่ได้ว่าเอ๊ะของพวกนี้ในการก่อสร้างเนี่ยมันต้องมีการกำหนดสเปคใช่ไหมครับว่าคนคุมงานต้องเป็นคนระดับไหนวิศวกรถ้าคุณใช้วิศวกรที่ไม่มีคุณภาพ หรือว่าคุณใช้สลิงยึดหรือว่าคุณใช้น็อตยึดที่ไม่ได้มีมาตรฐานอันนั้นถึงจะค่อยไปสู่อย่างที่คุณจิมพูดแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าสาเหตุแท้จริงเกิดตอนนี้คือเราเพียงแต่คาดการณ์ว่ามันรู้ชัดๆก็คือฐานรองร่วงแหละแต่ว่าร่วงจากอะไรและร่วงเพราะอะไรเนี่ยยังไม่ทราบชัดเจนโอเคครับอาจารย์อย่างนี้นะผมเข้าใจว่าในพื้นที่เกิดเหตุตอนนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะต้องมีการกันละการพื้นที่เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คำถามของผมกับอาจารย์อมรก็คือว่าถ้ามีการลงพื้นที่ตรวจสอบจริงเนี่ยมันจะใช้เวลานานแค่ไหนเพื่อที่จะให้แน่ชัดว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรอันนี้คือคำถามอาจารย์ยังไม่ต้องตอบนะเพราะว่าผมต้องไปที่ออนไลน์ตอนนี้คุณผู้ชมตอนนี้ไปที่ออนไลน์ของเราก่อนนะครับ YouTube Tero Digital Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปพูดคุยกับอาจารย์อมรต่อในช่วงของออนไลน์นะฮะรวมถึงคุณตู่จตุพรและดร.มาริกานะเรื่องของการเมืองก็ยังต้องเดินหน้าต่อเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนะฮะการห้ำหั่นดุเดือดเหลือเกินทางการเมืองนะครับอาจารย์เจต โทนวนิกนะครับก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เรื่องของคลิปที่ทางด้านของกัมพูชาเขาโพสต์แล้วนะครับว่ามาแทรกแซงกิจการไทยเดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงของออนไลน์สารทีวีนะครับลาทุกท่านก่อนนะครับขอบคุณครับขอเจอกันในออนไลน์ครับถกไม่เถียงครับสวัสดีครับกลับมากันต่อนะครับส่งไปเทในช่วงของออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับคุณตู่จตุพรดร.มาริกานะครับและแน่นอนอาจารย์อมรพิมานมาศนะครับนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวได้พูดคุยกับอาจารย์กันต่อนะครับอย่างนี้ก่อนที่จะไปตรงนั้นคุณผู้ชมช่วยโหวตให้ผมหน่อยได้ไหมฮะผมถามนะฮะทีมงานเอาขึ้นมาด้านหน้าจอเลยนะฮะทีมงานที่น่ารักของผมคุณคิดว่าหลังเลือกตั้งนะฮะประเทศไทยจะเปลี่ยนไปหรือไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่แน่ใจนะฮะไม่เปลี่ยนความหมายคือเหมือนเดิมอะหรืออาจจะถ้าหนักกว่าเดิมแปลว่าเปลี่ยนใช่ไหมมันคงไม่มีอะไรจะหนักไปกว่านี้แล้วมั้งหรือมันจะหนักมันจะมีหนักไปกว่านี้เปล่าดร.มาริกาหรือว่านี่หนักสุดแล้วดิฉันคิดว่าวิกฤตการเมืองของเรามาเป็นละลอกค่ะมาเดินโอเคใช่ค่ะมันยังไม่ถึงวันหมาหอนเลยโอเคความหมายคือพอเลือกตั้งเสร็จปุ๊บประเทศจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะครับหรือถ้าจะเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลงก็คือเปลี่ยนถูกต้องไหมหรือไม่เปลี่ยนเลยก็คือว่ามันไม่แย่ไปกว่านี้แล้วมันก็อยู่อย่างนี้แหละมันเคยแย่มากกว่านี้แล้วมันก็อยู่อย่างนี้แหละหรือยังไม่แน่ใจก็โหวตกันเข้ามาหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับขอบคุณนะฮะแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับผมเข้าใจว่ายังมีแฟนรายการหลายต่อหลายท่านที่ยังงงอยู่ว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ที่ช่องวัน31นะครับก็ประชาสัมพันธ์กันนิดนึงช่วยบอกพ่อแม่พี่น้องหน่อยครับรวมถึงออนไลน์ของเรา Tero Digital Facebook ถกไม่เถียงนะครับช่องวันเนี่ยเราออกอากาศสดนะฮะ 15:45 น.วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 15:45 น.จนถึง 16:30 น.และต่อด้วยออนไลน์ตอนนี้นะครับอาจารย์อมรครับยังอยู่ไหมคะอาจารย์อมรสายหลุดไปโอเคทีมงานต่อกันเข้ามาอย่างนี้ผมขออนุญาตไปที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกันหน่อยแล้วกันนะครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและท่านก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็พูดถึงกรณีต่อเนื่องกันหน่อยนะฮะรัฐมนตรีกัมพูชาที่ออกมาแทรกแซงกิจการภายในประเทศของเรานะครับท่านก็พูดนะฮะบอกว่าสำหรับประชาธิปัตย์ไม่มีปัญหาเพราะในสมัยที่ตนเป็นนายกก็ให้กองทัพบริหารจัดการสถานการณ์เต็มที่ภายใน12 วันนักข่าวคนหนึ่งก็ถามเลยนะครับบอกว่าการพูดเช่นนี้เนี่ยเป็นการไปช่วยหาเสียงให้อีกพรรคการเมืองหรือไม่เนี่ยหรอไหมผมจัดการให้ทหารจัดการเต็มที่เลยเป็นการช่วยหาเสียงให้อีกพรรคการเมืองหรือไม่คุณอภิสิทธิ์ตอบว่าเขาอาจจะกลัวผมก็ได้เลยไม่เอ่ยชื่อผมไปฟังเสียงเต็มๆที่ท่านพูดนะครับพี่การครับเหมือนตอนนี้กระแสชาตินิยมการโหวตกระแสชาตินิยมกำลังมาแล้วเมื่อวานนี้ท่านนายกก็บอกถ้าเกิดอยากให้ปลอดภัยต้องเลือกเขากลับมาอีกรอบหนึ่งตรงนี้เราประเมินว่ามันจะมีผลกระทบกับพรรคการเมืองอื่นก็จริงๆไม่สำหรับประชาธิปัตย์ไม่มีปัญหานะครับสมัยผมเนี่ยเรื่องกัมพูชาก็ภายใน12 วันให้กองทัพจัดการได้เต็มที่
นะครับแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับปัญหาชายแดนภาคใต้หรืออะไรเนี่ยเราก็มีแผนที่ค่อนข้างชัดเจนที่สุดครับ การที่รัฐมนตรีกัมพูชาเขาออกมาบอกว่าให้เลือก ก็ไปวิเคราะห์ให้ดี การบอกแบบนี้คือเหมือนว่า ก็ไปวิเคราะห์ให้ดีเพราะว่าผมก็เคยฟังแต่ว่าฮุนเซนน่ะบอกว่าผมเป็นนายกที่ไปลุกลานเขาครับ ถ้าแบบมีลักษณะการพูดแบบนี้เหมือนว่าเป็นการหาเสียงให้อีกฝ่ายนึงนะเพราะประชาชนทั่วไปเวลาบอกแล้วจะฟังเสียงคนข้างๆ อาจจะกลัวผมก็ได้เลยไม่เอ่ยชื่อผมครับ คุณตู่จตุพรคุ้นเคยกับคุณฮุนเซนก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับกันนะว่าเคยไปบ้านเขาด้วยนะครับ คุณฮุนเซนเขากลัวคุณอภิสิทธิ์ไหม ไม่หรอก โอเคง่ายๆนะ นี่แค่นี้ ยังไงฮะ คือสงครามเมื่อปี 54 เนี่ย ครับ มันไม่ได้เรื่องบูรณภาพแห่งดินแดนนะแล้วความเป็นจริงเนี่ยหลังจากนั้นเราก็เสียนะครับเส้นทางให้กัมพูชาตัดถนนไปยังปราสาทพระวิหาร ครับ เพราะว่าขึ้นทางบันไดที่ศรีสะเกษไม่ได้ ผมเนี่ยนะครับไปหลังจากที่เขารบเสร็จ แล้วก็ไปสันติภาพในชุดนั้นผมอยู่ในชุดสันติภาพก็คือหมายความว่าคนกัมพูชามาเต็มสนามกีฬาแห่งชาติ ผมกับอังเคิลก็เล่นฟุตบอลทีมเดียวกันเป็นคนเกี่ยวฟุตบอล นักธุรกิจคนไทยเวลานั้นก็มาขอบคุณในการไปสร้างบรรยากาศวันนั้นเนี่ยนะครับวันที่สงครามปี 54เนี่ยคนไทยก็ยังไม่รู้ว่าเรามาเสียดินแดนได้ยังไงถึง 28 จุด คือก่อนคุณอภิสิทธิ์ไปอีกนะคือไม่ได้หมายความว่ามาเสียแผ่นดินคุณอภิสิทธิ์หมายถึงว่าเรียงกันมา 40 ปีมาเนี่ยนะครับมารู้เอาวันที่นะครับแม่ทัพกุ้งนำทัพรบเนี่ยก็รู้และกองทัพภาคที่ 1 มาแถลงว่าเฉพาะกองทัพภาคที่ 2 11 กองทัพภาคที่ 1 นี่ 17นะครับจากเดิมที่เรามีความภาคภูมิใจว่าไม่ยินยอมเสียดินแดนแม้แต่เพียงตารางนิ้วเดียว พอปรากฏว่ามันโอละพ่อเลยนะครับมันเสียดินแดนสะสมกันมา แต่ละยุคแต่ละสมัย คือโทษรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งไม่ได้เลยนะครับก็คือหมายความว่าสะสมการเสียดินแดนตามลำดับ เพราะฉะนั้นไอ้สงครามสมัยยุคคุณอภิสิทธิ์เรายังไม่รู้ว่าเรามีปัญหาเรื่องดินแดนถึง 28 จุด แต่ว่ายิงกัน ตอนนั้นพลเอกประวิตรเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับเพราะดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับถ้าวันนั้นถ้ามันมีเรื่องดินแดนมันก็เป็นอีกสงครามอยู่นะเพราะครั้งนี้นะครับเป้าหมายในครั้งแรกเนี่ยนะครับเราก็เสียดินแดนพอครั้งที่สองก็ไปเอาดินแดนคืนเกือบหมดอะแต่ถึงว่าหมด 100% แล้วมันก็ยังเหลือเล็กน้อยนะครับเพียงแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับผมว่าถัดจากนี้ไปนั้นเราต้องเฝ้าอย่าให้เกิดปัญหาที่สะสมกันมาร่วม 40 ปีนี้มานี่แฟร์กับทุกฝ่ายนะครับ อันนี้ในฐานะเป็นอดีตคนที่เคยอยู่ อ่ะ พรรคจะวิเคราะห์หน่อยไหมฮะประชาธิปัตย์กับคุณอภิสิทธิ์ที่ออกมาพูดแบบนี้ จริงๆ ตอนนี้มันก็เป็นสถานการณ์การเมืองอะนะฮะประเด็นไหนที่สามารถที่จะหยิบมา แล้วสามารถตอบคำถามสื่อ แล้วมันทำให้ประชาชนสนใจได้นักการเมืองตอนนี้ก็ เป็นอย่างนี้ ก็เป็นอย่างนี้ก็พูดหมดแหละนะมันขึ้นอยู่กับการชงคำถามของสื่อด้วยค่ะแต่จะว่ากันไปเนี่ยในปี 54 เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่อย่างที่คุณตู่ว่าเนี่ยแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ตอนนั้นผู้บัญชาการกองทัพบกเขาอะก็คือฮุนมาเนตปัจจุบันนี้แหละแล้วก็เป็นผู้บัญชาการทหารบกที่ค่อนข้างอ่อนแอมากเลยอะโอ้ยวิ่งลงเขาไปเลยตอนนั้น 12 วันจริงๆแต่ขณะเดียวกันทหารไทยก็เสียชีวิตหลายคนเหมือนกันนะคะแต่ขณะเดียวกันอย่างที่ว่าแหละว่าเราก็มาตกใจนะว่าเฮ้ยเราเสียไปตั้ง 28 จุดตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยแล้วเราก็ มันสะสมกันมา จากนั้นปุ๊บเนี่ยวันนี้เราชัดเจนแล้วว่าเราได้มาแล้วยังไม่รู้ว่าครบหมด 100% หรือเปล่าทราบจากทางทหารว่ายังไม่ถึง 100% นะที่จะครบมาแต่ขณะเดียวกันเนี่ยสถานการณ์หลังจากนี้ต่างหากว่ารัฐบาลแต่รัฐบาลถ้าเกิดคุณจะมาดูแลเมื่อรู้แล้วอะว่าเขมรเป็นแบบนี้และเมื่อรู้แล้วด้วยอะว่ายุทธศาสตร์ประเทศเนี่ยที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้างอะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ต่างหากว่าเราจะพุ่งไปข้างหน้าโดยการที่คุณเนี่ยจะใช้ยุทธศาสตร์อะไรกับกัมพูชาและประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้มันไม่เพียงแค่กรณีกัมพูชาแล้วนะมันมีประเทศเพื่อนบ้านทางฝั่งทางทิศเหนือพม่าด้วยนะแล้วก็ชนกลุ่มน้อยด้วยนะและขณะเดียวกันทางฝั่งทิศใต้ก็มีเรื่องสถานการณ์3จังหวัดชายแดนนะเพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ทางด้านความมั่นคงนะคะทางมันประชาชนจำเป็นต้องทราบจริงๆนะว่าแต่ละพรรคเนี่ยถ้าเกิดคุณจะบริหารประเทศเนี่ยคุณมาอีกรอบนึงหรือใครมาอีกรอบนึงเนี่ยคุณจะวางนะคะ road map ในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาความมั่นคงของชาติทุกตะเข็บชายแดนอย่างไรนี่ต่างหากที่ประชาชนอยากทราบแต่ไม่ได้อยากทราบว่าที่ผ่านมาเนี่ยใครเก่งกว่าใครใช้เวลาเท่าไหร่ใช้เวลาสั้นกว่ามากกว่าหรืออย่างไร
แต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปประมาณ 27-28 จุดเฮ้ยรัฐบาลชุดไหนวะจะยุ่งอีกนะไล่ไปแล้วยุ่งอีกนะไม่จบนะเอาเป็นว่าวันที่ 8 เนี่ยประชาชนเนี่ยก่อนจะเข้าไปคูหา4 วินาทีเท่านั้นฉันจะตัดสินใจตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้เยอะมากเลยเนี่ยจะสวิงไปทางไหนเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณพูดมาเลยดีกว่าว่าคุณเนี่ยจะกำหนดยุทธศาสตร์ความมั่นคงของชาติทุกตะเข็บชายแดนยังไงคุณจะจัดการกับทางฝั่งพม่าที่มีกะเหรี่ยงกำลังประกาศบูรณาภาพแห่งดินแดนเขาเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีผลกระทบอะไรไหมยังไงต่อเนี่ยแล้วก็ต้องฝั่งทางทิศตะวันตกตะวันออกและทางทิศใต้คุณเอายังไงเนี่ยรอบเลยนะ อันนี้สิ่งที่ดร.มาริกาพูดน่าสนใจนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าจริงๆเราก็ทำคำถามนะโหวตของเราแล้วก็ถามคุณผู้ชมว่าคุณอยากจะให้รัฐบาลใหม่แก้ไขปัญหาอะไรมากที่สุดเนาะปากท้องแน่นอนเราจะบอกเศรษฐกิจและการเป็นอยู่ความปรากฏว่าความมั่นคงหรือว่าปัญหาที่มันเป็นชายแดนมันเป็นหนึ่งในท็อปที่คนอันดับต้นๆเลยล่ะแต่ก่อนเราไม่เคยคิดเรื่องนี้นะแต่ก่อนเรานึกออกว่าเลือกตั้งปี6266เราไม่ได้มีความคิดว่าเรื่องชายแดนมันเป็นปัญหาก ลายเป็นว่าเรื่องชาติเป็นลำดับที่ อันนี้มันกลายเป็นแบบโอ้โหมันตีขึ้นมาใหญ่กว่าความหิวอะเพราะฉะนั้นตรงนี้พรรคการเมืองแต่ละพรรคตอนนี้คุณตู่คุณดร.มาริกาทุกคนก็จะมีความคิดว่าเฮ้ยเราจะต้องวางรถแมพอย่างที่บอกแผนการในการปกป้องชาติสร้างความมั่นใจเกี่ยวกับความมั่นคงตรงนี้จะเป็นนโยบายหลักในการหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายใช่หรือไม่ดีกว่าที่คุณสมมุติว่าดีกว่าที่คุณเนี่ยจะไปวิ่งตามคำถามนักข่าวซึ่งไม่รู้จะถามอะไรวันๆน่ะคุณบอกยุทธศาสตร์คุณมาเลยดีกว่าแต่ละพรรคว่าคุณยุทธศาสตร์ทางด้านการดูแลตะเข็บชายแดนทุกพื้นที่คุณจะทำยังไงคุณตู่คือปัญหาเนี่ยนะครับนอกจากฝั่งไทยกัมพูชาแล้วเนี่ยของดั้งเดิมคือภาคใต้ครับปั๊มปตท11 จุดนะครับเผาพินาศย่อยยับกันไปหมดเนี่ยนะครับหลังจากที่การตัดสินใจผิดพลาดปี 47 ไปยกเลิกปตท 43 สอบต.ซึ่งวางเนี่ยนะครับเครือข่ายนะครับทั้งเครือข่ายโจรเครือข่ายเจ้าหน้าที่ทุกอย่างครบหมดแต่พอไปยกเลิกมันก็เหมือนฝีแตกแล้วก็เอาไม่อยู่เอาสอบต.กลับมาใหม่ก็คืนกลับมาไม่ได้นะครับตายกว่าร่วม 7,000 บาทเจ็บกันเป็นหมื่นใช้งบประมาณเนี่ยนะครับเกินกว่า 400,000 ล้านไปแล้วนะครับระยะเวลาถึง22 ปีเนี่ยพากลับมาไม่ได้เลยความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องคิดเหมือนกันว่าใน22 ปีนั้นทำไมมันจึงไม่จบก่อนเกิดเหตุการณ์เนี่ยครับผมลงไปบ่อยมากนะครับใน3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เวียนอยู่แถวนั้นนะไม่คาดคิดว่ามันจะต้องลงเอยมาอย่างนั้นแต่ว่าพอมันลงเอยแล้วเนี่ยเอาออกจากสถานการณ์ไม่ได้นะครับไทยกัมพูชาก็เหมือนกันนะครับเราก็ต้องมาเร็วเคลมเร็วจบเร็วที่มีประสิทธิภาพแล้วฝั่งทางพม่าเนี่ยไอ้นี่อันตรายนะครับเพราะว่าถ้ามันเปิดศึกนะครับภายในของพม่าแล้วมันล้ำมาที่ไทยเนี่ยนะครับพม่าเขามีกองทัพอากาศเรือดำน้ำครบนะครับซึ่งจะแตกต่างจากฝากฝั่งทางกัมพูชานะดังนั้นเนี่ยครับการวางตัวของประเทศไทยในซีกตะวันตกเนี่ยนะครับน่าห่วงใยกว่าซีกตะวันออกเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาเป็นผู้ปกครองเนี่ยนะครับจะต้องมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลโดยเฉพาะมิติเรื่องความมั่นคงนะครับวันนี้ความมั่นคงเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องสแกมเมอร์เรื่องลำดับที่2ปากท้อง3รัฐธรรมนูญปกติอยู่ที่1ตลอดกลายเป็นลำดับที่4ไปเพราะฉะนั้นพรรคไหนถ้าชูนโยบายตอนนี้แน่นอนความมั่นคงมาเป็นอันดับต้นๆแล้วก็ยังมีหลายคนที่อาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกที่ดร.มาริกาพูดตกลงกูจะเลือกใครดีวะวันที่8 กุมภาพันธ์ถึงนี้ยังมีอยู่นะครับคราวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของว่าใครจะคิดอะไรยังไงจะบวชยังไงมาดูนิดาโพกันหน่อยนะฮะมีใช่ไหมนิดาโพเผยผลการสำรวจเรื่องยกแรกนะกระแสเลือกตั้งปี 69 โดยสำรวจเมื่อวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับคุณผู้ชมเมื่อถามถึงบุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีปรากฏไปพบว่าคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจากพรรคประชาชนนะครับขึ้นมาเป็นอันดับ1/24.76นะฮะอันดับ2คือคุณอนุทินชาญวีรกูลจากพรรคภูมิใจไทยอยู่ที่20.84ก็คือ 20.44%ส่วนอันดับ3นี่น่าสนใจนะแต่จริงๆมันลดลงมาแล้วแหละก่อนหน้านี้มันประมาณ 40% เนาะแต่ตอนเนี้ยลงมาอยู่ที่ 14.12% ก็คือยังหาคนที่เหมาะสมบ่ได้เด้อเนาะไปบวกใส่ใครเนี่ยนะครับไม่รู้ไงจาก 40% นะลงมาอยู่ที่ 14แสดงว่าหายไปประมาณ 26% กระจายไปไหนล่ะใช่ไหมฮะกระจายไปไหนล่ะแต่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสิครับพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมาไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ยอยู่ประมาณนี้มั้ยขึ้นมาสิเพราะคุณยศชนันตกลงไปป่ะแต่ผมไม่แน่ใจนะขออภัยถ้าพูดผิดแต่ว่าคุณอภิสิทธิ์กลายเป็นอันดับ4ฮะ 12.12% นะแล้วก็คุณยศชนันจาก
พรรคเพื่อไทยครับคุณยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์อาจารย์เชนเนี่ยอยู่ที่9.64เนี่ยสิครับคุณผู้ชม มีอีก 14.12 ที่ยังไม่ตัดสินใจดร.มาริกา สวิงไปก็คือจริง ๆ แล้วคืออันเนี้ยต้องให้พี่ตู่พูดแต่ขณะเดียวกันถ้าถามดิฉันเองเนี่ยดิฉันไม่เคยเห็นด้วยกับทุกสำนักโพลที่มาทำระหว่างที่ประชาชนจะตัดสินใจไม่ตัดสินใจดิฉันเป็นคนที่ต่อต้านการทำโพลเอางี้เพราะดิฉันไม่ค่อยเชื่อโพลค่ะดิฉันไม่ค่อยเชื่อโพลอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือกรณีโพลแต่ละสำนักเนี่ยความน่าเชื่อถือแค่ไหนอ่ะดิฉันก็ไม่ทราบอีกอันที่สามคือความน่าสงสัยของวิชาการการทำโพลแต่ละสำนักมาตรฐานแค่ไหนใครเป็นคนวัดก็ไม่ทราบอีกอันที่สี่ก็คือว่านะคะกรณีของการทำโพลเนี่ยก่อนที่จะมีการลงเนี่ยมันเป็นการชี้นำมันเป็นการชี้นำมันเป็นการชี้นำโดยที่ไม่รู้ว่าเอาอะไรมาเป็นตัวชี้วัดมาตรฐานคืออะไรมันเป็นตัวชี้นำซึ่งบางทีนะคะการที่ประชาชนเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจเนี่ยพอมีการถูกชี้นำมันก็เหมือนกับดาราใส่เสื้อสีนั่นสีนี้เข้าไปสู่คูหาเลือกตั้งหรือเหมือนเสื้อที่อะไรเงี้ยอันนี้เบอร์กันดี้นะไม่ใช่แดงอันนี้เบอร์กันดี้นะไม่ใช่สีพักอะไรทั้งสิ้นมีคนทักบอกคุณมาจากรัสเซียเลยไม่ค่ะอันนี้เบอร์กันดี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีกันวันนี้ฝุ่นเยอะในพี่ทินกดนั่นฝุ่นเยอะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเสื้อล่ะครับเมื่อนี้ไปสกัดฝุ่นไงฝุ่น PM มันเยอะไงก็ผู้ว่าชาติบอกว่า work from home นะเดี๋ยวนะผู้ว่าชาติไม่เจอผู้ว่าชาติฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะเพราะฉะนั้นดิฉันก็ใส่เสื้อกันฝุ่นไว้กันเดี๋ยวสะบัดในฝุ่นโอเคเพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าคุณคิดว่าสำหรับดิฉันเนี่ยดิฉันว่าโพลมันเป็นการชี้นำเพราะบางทีเนี่ยประชาชนที่ตัดสินใจไม่ได้นะบางทีเนี่ยพอเฮ้ยเพื่อนไปทางไหนกูก็ไปทางนั้นบางทีมันก็ทำให้มีผลต่อกรณีที่ว่าโพลชี้นำและอีกอย่างหนึ่งการกรณีโพลเนี่ยนะบางทีกกตก็ต้องพิจารณาเหมือนกันนะมันเป็นลักษณะเหมือนไม่รู้ว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือเปล่าด้วยนะถ้าเกิดโพลไม่ได้มาตรฐานสมมุติเอาอะไรมาตรฐานมาชี้วัดสมมุติก็กลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับได้ผลเสียต่อการเลือกตั้งอีกพี่ตู่คิดยังไงฮะคืออันนี้ผมสนใจประเด็นนี้นะเป็นเรื่องของ 14% ก่อนนะที่ยังไม่ตัดสินใจจาก 14% ไปบวกใครเนี่ยจาก 40เอาว่ากันตามเนื้อผ้าเนี่ยนะครับคือคนจากเดิมไม่ตัดสินใจเริ่มตัดสินใจกันมากแล้วแต่ว่าเราจะวัด 100% ก็ไม่ได้ผมยกตัวอย่างคือในบริบทขณะนี้นะครับผมเชื่อว่ายังไงภูมิใจไทย1อยู่ประชาชน2ถ้าคนในวงการเลือกตั้งเนี่ย3ก็พรรคเพื่อไทยที่4ที่5ประชาธิปัตย์กล้าทำทีนี้เราดูว่านะครับโพลในกล้าทำยังไม่เข้ามาในอันนี้ตัวนายกใช่ไหมในตัวนายกแม้กระทั่งนะครับบัญชีรายชื่อเขตนะครับซึ่งในแวดวงการเมืองพอไปนั่งนับดูเนี่ยนะครับเห็นไหมซึ่งพรรคทำไม่ติดโผตะเอะพี่รู้อะไรอย่างหนึ่งไหมเพราะว่าโผเนี่ยนะโผเนี่ยทำในเขตกรุงเทพ5 วัน 7 วันทำกรุงเทพเป็นหลักกรุงเทพปริมณฑลโทรศัพท์ที่มีเนี่ยของสำนักเนี่ยทีนี้เหมือนเราก็คือณขณะนี้เนี่ยครับเพื่อเราดูภาพโพกันโดยที่เป็นภาพรวมคือถ้านั่งดูรายการแบบรายการถกไม่เถียงเนี่ยผมยกตัวอย่างว่าก็บรรดากองเชียร์นะครับถ้ามาดีเบตกันเนี่ยกองเชียร์ใครมีการจัดตั้งกองทัพไซเบอร์ที่เหนือกว่าก็อาจจะเป็นแบบที่ดร.มาริกาได้จะตั้งกองทัพไซเบอร์จะตั้งกองทัพขนาดนั้นเลยมีปัจจุบันก็มีไซเบอร์เพราะว่าสมัยก่อนเขาจะตั้งหัวคะแนนธรรมดาตอนหลังพอยุคสมัยมันเปลี่ยนก็จะตั้งกองทัพไซเบอร์นี่เป็นเรื่องปกติแต่ว่านี่นะครับโพก็แม่นสำหรับเป็นบางจุดนะครับแล้วก็เป็นเข็มทิศที่ดีนะครับสำหรับประเด็นนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าณเวลานี้นะครับใครมีศักยภาพที่สามารถล่วงรู้ได้ในโลกโซเชียลมีเดียเช่นว่าขณะนี้กำลังพูดเรื่องอะไรนะครับในสังคมที่คนทั่วไปอาจจะมองไม่เห็นนะและใครสามารถเป็นเจ้าข้อมูลเหล่านี้ได้ก็นำเสนอตรงเป๊ะนะครับบางคนก็พูดตามหัวข้อที่ขึ้นว่าความสนใจของคนอยู่ที่เรื่องอะไรนะครับแต่ว่าในทางการเมืองณขณะนี้เนี่ยไอ้เทคโนโลยีมันไปไกลมากนะครับก็คือว่าเอาเทคโนโลยีการสื่อสารนำมาใช้เนี่ยที่สามารถรับรู้ถึงว่าความต้องการความรู้สึกของประชาชนเช่นในกลุ่มไลน์เนี่ยนะครับทั้งประเทศไทยพูดเรื่องอะไรสามารถดึงข้อมูลเข้ามาได้นะครับแล้วก็นำเสนอในสิ่งนั้นแล้วก็พัวเข้านะครับซึ่งถ้าคนทั่วไปนะครับเราจะพูดตามหลักที่เราต้องการจะพูดแต่ว่าถ้าพูดตรงเนี่ยนะครับกับว่าความรู้สึกของประชาชนอันนั้นน่ะเป๊ะคราวที่แล้วไงการเลือกตั้งรอบที่แล้วไงมันมีคนเอาข้อมูลดิจิตอลนี้แหละไปใช้ประโยชน์แล้วก็พูดในสิ่งที่ประชาชนอยากฟัง
แล้วปรากฏว่าชนะเลือกตั้งคราวที่ อันนี้มันเทคโนโลยีมันยกระดับไปแล้ว ค่ะ ถ้าแสดงว่ามันก็สามารถที่จะโน้มน้าว ใช่ค่ะ ถูกต้อง คือบางครั้งเนี่ยครับไอ้ที่กอสซิปความรู้สึกของคนระบายกันในกลุ่มไลน์แต่ว่าไม่ได้พูดในที่สาธารณะ ค่ะ แล้วก็มันไปนะครับนี่หมายถึงว่าสื่อสารอื่นใดด้วยในความรู้สึกของคน ค่ะ เดี๋ยวนี้เขาสามารถเอามาประมวลรวมกันได้ว่า ซึ่ง ขณะนี้เรื่องอะไรเป็นเรื่องที่ทอล์กออฟเดอะทาว ซึ่งจุดนั้นไม่ได้อยู่ในโพล แล้วก็โพลสำรวจไม่ถึง แต่ที่แน่ๆเรามีโหวตของเราไม่เรียกว่าโพล อ่า เอาโหวตของเรา ก็ได้แสดง อันนี้คือโหวตเพราะอยากจะรู้ สำรวจก็เลยสำรวจความรู้สึก สำรวจความคิดเห็น โอเค ผู้ชมนะฮะโหวตกันเข้ามาหน่อย คุณคิดว่าหลังเลือกตั้งประเทศจะเปลี่ยนไปหรือไม่ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่แน่ใจโหวตกันเข้ามาหน่อยนะฮะนี่ไม่ใช่โพลไม่มีผลทางด้านการเมืองใดทั้งสิ้น เพียงแต่อยากรู้ว่าคุณผู้ชมรู้สึกอย่างไรกับ คือเปลี่ยนเป็นจากหน้ามือเป็นหลังเท้า อันนี้ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้คุณผู้ชมอัปเดตกันนิดนึงสำหรับคุณผู้ชมที่รอฟังอาจารย์อมรนะครับจริงๆอาจารย์อมรก็พูดหลักใหญ่ใจความของสถานการณ์ที่มีการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงแล้วเครนฐานของเครนเนี่ยตกลงมาทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากและบาดเจ็บจำนวนมากนี่นะครับอาจารย์อมรพูดหลักใหญ่ใจความไปแล้วตอนนี้อาจารย์ด้วยความเคารพขออนุญาตอาจารย์บอกขออนุญาตไม่สะดวกแล้วตอนนี้ในการโฟนเข้ามาเพราะสายหลุดไปนะครับสายหลุดไปเราพยายามติดต่อกลับไปซึ่งอาจารย์มีภารกิจต่อแล้วไม่เป็นไรเพราะผมแค่ค้างคากับอาจารย์ว่าแล้วการตรวจสอบการตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดเหตุนึกออกมันต้องกันพื้นที่ไว้ใช่ไหมครับกันสำคัญมากนะพอการพื้นที่ปุ๊บเนี่ยต้องเข้าไปตรวจสอบว่าตรงนี้มันยังไงถ่ายภาพโอ้โหทุกมุมทุกอะไรเลยเพื่อที่จะหาสาเหตุว่าไอ้เครนไอ้ฐานของเครนเนี่ยมันตกลงมาได้ยังไง คือเนี่ยครับแบบอาจารย์อมรเนี่ยนะครับไปดูแป๊บเดียวก็รู้แล้วเนี่ยครับคือบรรดาพวกวิศวกรมันเห็น เห็นชัด นะครับมันเป็นอื่นไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่านี่ครับรถไฟสายอีสานต่อไปใครจะกล้าเดินทาง ใช่ ตราบใดบริษัทนี้ยังก่อสร้างข้างบนอยู่อะ ไม่มีใครกล้าเดินทางแล้ว เห็นไหม ปิด เนี่ย ประตูเลย เห็นไหมหนักขึ้นมันสะท้อนไงผมถึงบอกว่าเหตุเนี้ยมันสะท้อนถึง ความ ถึงการเมืองอ่ะเพราะมันปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่ามันเกี่ยวข้องกับการเมืองอะ ใช่ค่ะ ถูกต้องไหมฮะ ยุทธศาสตร์ คือการบ้านการเมืองยุทธศาสตร์การวางคนที่เข้ามาบิดดิ้ง แล้วก็เสร็จใช่ถูกต้อง ถูกไหม แล้วบริษั เอา ท มาประมูล บริษัทที่ได้เนี่ย อ่าน นะครับก็ออกแถ ก็ ล ได้ ง อยู่นั่นแห กา ละ รขอแสดงความเสียใจกับความสูญเสีย พร้อมจะชดใช้แสดงความรับผิดชอบ ก็เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา แต่ว่านี่นะครับมันต้องมีมาตรการที่บังคับและลงทันนะมันคือความรับผิดชอบ เพราะว่าคนที่เขาไม่ควรจะมาตายกันแบบเนี้ยเขามาตายได้ยังไงอะนะครับกับการก่อสร้างซึ่งจะต้องมีคุณภาพ ต้องติดคุกสัก1,000 ปีอ่ะแล้วทำแบบเมืองจีนเลยประหารชีวิตเลยพวกที่คุมการก่อสร้างแล้วช่วยอ่ะ ของเราเนี่ยนะครับมาตรการการลงโทษนี่น้อยมาก มันหย่อนเลย นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือว่า คือพอเรื่องราวไอ้บริษัทเหล่านี้มันได้งานสะสมกันมาไง แล้วมันได้เพราะอะไรด้วยต้องไป ได้ เจาะ ได้ ด้วยนะ ยาวกันมา ใช่ยาวกันมา ะครับแต่ ไม่ ว่า มีถ้ายาวกันมาแบบนี้นะ อย่างที่พี่ทีนสงสัยนั่นแหละ คือกระบวนการตรวจสอบความจริงมันต้องรื้อสัญญากันมา แล้วความจริงก็ต้องเปิดกันมาทั้งหมดว่าไอ้ที่ทำงานค้างเนี่ยที่มีการฟ้องร้อง ค่ะ อยู่เต็มหมดแต่ละหน่วยงานเยอะแยะเวลานี้นะครับรายงานความเสียหายเนี่ยนะครับคือหมายถึงว่าผู้รับเหมาทิ้งงานหน่วยงานของรัฐมูลค่าเป็นแสนล้าน ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยครับถ้าหน่วยงานมันใช้กันได้เนี่ย ค่ะ นะครับหนีครั้งที่หนีนะครับ1 2 3นี่สั่งปรับเปลี่ยนแล้ว แต่ว่าเขาปล่อยจนกระทั่งเละเทะกันไปหมดนะครับขนาดนี้จนกระทั่งเรื่องนี้เรื่องเดิมๆเนี่ยเพียงแต่ว่านี่นะครับไอ้พระราม2ในรถยนต์นะครับไอ้นี่รถไฟบริษัทเดียวกัน คุณผู้ชมถ้าจะวาดภาพให้เห็นได้แบบง่าย ๆ เลยนะไอ้เรื่องคอร์รัปชันเนี่ยฮะมันเป็นตัวกัดกร่อนโครงสร้างของประเทศของเราอย่างหนักหน่วง ค่ะ ทำไมถึงพูดอย่างนั้น เอายกตัวอย่างเนาะเวลาเขาทำโครงการใช่ไหมครับเขาก็ต้องบอกโอเคบนโครงการเนี่ยเขาต้องคิดเรื่องของวัสดุค่าอุปกรณ์ ค่าคนค่านู่นค่านี่หน้าค่านั่นปุ๊บแล้วก็บวกกำไรการดำเนินการ ซึ่งกำไรการดำเนินการเนี่ยมันก็บวกประมาณพอเหมาะพอเจาะอยู่แล้วถูกต้องไหมครับแล้วก็จะมีตัวเลขหนึ่งแต่ปรากฏว่าที่ประเทศไทยหลาย ๆ โครงการผมไม่ได้พูดทุกโครงการนะแต่หลายๆโครงการเนี่ยมันจะต้องแฝงค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าใต้โต๊ะอีกจำนวนมหาศาลผมใช้คำว่ามหาศาลเพราะอะไรเพราะว่ามัน 20-30% อย่างน้อยๆมันต้องมี ซึ่งมันถือว่าเยอะมากนะครับมันก็เป็นคอสเข้ามาสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรล่ะครับโอ้โหพอแบกคอสสิ่งที่ก็ไม่ไหวในต้นทุนกูแพงเหลือเกินนะลดสเปคลดอะไรขั้นตอนต่างๆ ที่มันต้องใช้ตังค์อ่ะนึกออกปะก็ลดลงมา ของที่มีคุณภาพ คนที่คุณภาพก็ลดลงมา ลดคุณภาพ ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นขั้นตอนในการที่จะตรวจสอบ
ตรวจสอบนี่สำคัญนะขั้นตอนในการตรวจสอบว่าเฮ้ยจ้างคนที่มีความรู้ความสามารถมาตรวจสอบมันค่าใช้จ่ายทั้งนั้นไงบางทีสมมติอาจจะต้องตรวจสอบเดือนละครั้งสมมตินะเดือนละครั้งหรือเดือนละ2 ครั้งก็ลดสินึกออกป่ะเฮ้ยมันมา2 เดือนครั้งก็ได้ นึกออกเพราะมันลดต้นทุนไงมันก็เลยทำให้ผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์ล่าสุดนี้นะแต่ผมกำลังจะบอกวาดภาพให้เห็นว่าพอมันเกิดคอร์รัปชันเกิดที่จะต้องจ่ายใต้โต๊ะเกิดที่ต้องยัดนู่นยัดนี่ยัดนั่นมันทำให้ต้นทุนมันสูงขึ้นพอต้นทุนสูงขึ้นไอ้คนที่ประกอบธุรกิจทำไงต่อล่ะมันก็ลดได้ดิถูกไหมมันต้องลดแล้วก็ที่เราได้ก็คือสินค้าไม่ได้คุณภาพครับตึกที่ไม่ได้คุณภาพถนนที่พี่ตู่บอก ไม่ได้คุณภาพ ปีละครั้ง ปีละครั้ง แม่งซ่อมปีละครั้งถูกต้องไหมต่างประเทศเยอรมันเวลาก็คิด100 ปีเขาคิด100 ปีเขาสร้างทีเดียวแล้วยาวอาจจะมีแบบนิดหน่อยที่แต่มันยาวมันหลักการมันอยู่แค่มันไม่จบสักทีประเทศชาติถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันถึงกลับมาว่ามันโยงการเมืองเพราะอะไรล่ะครับเพราะถ้าสมมติเราสามารถขจัดคอร์รัปชันได้ออกจากการเมืองถูกต้องไหมครับมันจะมีเงินเติมเข้ามาในระบบที่จากคอร์รัปชันเนี่ยเป็นแสนล้านนะผมว่านะพี่ตู่ใน4 ปีเนี่ยรัฐบาล1 ชุด4 ปีถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นผมถึงทำประเด็นนี้เพื่อที่ให้คุณทุกคนได้เห็นวันที่8 กุมภานี่แหละจะชี้ชะตาถูกต้องไหมฮะถ้าสมมุติเกิดมีการใช้กระสุนในการหาเสียงถูกไหมพี่ใช่ค่ะพี่ติ่งใช้กระสุนความหมายคือใช้เงินแหละใช่ค่ะหาเสียงนั่นคือต้นทุนเขาปะนั่นคือต้นทุนที่จะไปหากินกับประเทศชาติแน่นอนเพราะเขาจ่ายไปแล้วถ้าเกิดเขาก็ต้องเอาคืนเสียงคือจงรู้ไว้ว่าพรรคที่มาซื้อเสียงจงจำเหตุการณ์ว่าพรรคไหนที่จ่ายเงินซื้อเสียงจงจำเหตุการณ์ว่าไอ้ตัวนี่แหละที่หาตัวอยู่ต้องนานว่าทำถนนหนทางพังไอ้ตัวนี่แหละที่จะไปแดกกับประเทศขอโทษค่ะไปเกาะประเทศชาติหากินไอ้ตัวนี่แหละที่จะไปทำให้ประเทศชาติไม่พัฒนา คือเราท่องภาษานี้มาตลอดนะแต่มันก็นะทุกครั้งมันก็ยังมีอยู่ฮะโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปวันนี้อาจารย์อมรไม่สะดวกเราจะไปเรียนสายท่านหนึ่งนะฮะคือที่ปรึกษาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับรองศาสตราจารย์อเนกศิริพานิชกรอยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับอาจารย์อเนกครับสวัสดีวิทิตครับครับเด็กครับขอบคุณที่ให้เกียรติรายการนะครับอาจารย์อเนกครับกับกรณีที่เกิดขึ้นนะฮะก็คือฐานของเครนมันตกลงมาแล้วไปโดนรถไฟนะครับอันนี้ผมได้ฟังอาจารย์อมรได้วิเคราะห์ในมุมของท่านนะฮะส่วนอาจารย์อเนกวิเคราะห์ยังไงฮะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจากอะไรได้จากการดูภาพแล้วก็คลิปวิดีโอนะฮะยังไม่ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจริงๆนะฮะอาจารย์พอจะตีกรอบให้เราได้ไหมครับคือเรียนว่าอย่างนี้ครับไอ้คานเลื่อนหรือลอนเชอร์ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ได้บรรทุกอะไรนะครับแล้วก็มีลักษณะที่เราเรียกว่าอันโหลดคือไม่มีน้ำหนักบรรทุกเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเขาเองเนี่ยโอกาสที่จะพลิกคว่ำเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าในกระบวนการในการทำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนพี่ดิษว่าเราก็เริ่มทำมาตรฐานที่เสร็จแล้วนะครับทำกับสถาบันเทคโนโลยีระบบรางนะครับที่เป็นองค์กรมหาชนของคมนาคมเนี่ยเราทำมาตรฐานในเรื่องทางยกระดับไว้4 ตัวนะครับตัวที่สำคัญเลยก็คือเรื่องการทดสอบนะครับตรวจสอบไอ้ตัวคานเลื่อนเนี่ยนะครับหรือลอนเชอร์ตัวนี้นะครับว่าต้องตรวจสอบอะไรบ้างนะครับที่เป็นสำคัญก็คือว่าจะมีการทำที่เรียกว่าเป็นการติดตามนะครับสุขภาพของโครงสร้างนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า structural health monitoring นะครับซึ่งในนี้ก็จะมีการวัดนะครับว่าการเคลื่อนที่เนี่ยมันเป็นปกติหรือไม่มีการแอนตัวเกินจากกำหนดหรือไม่นะครับมีลักษณะการล้มดิ่งในแนวดิ่งเนี่ยหรือไม่นะครับซึ่งพวกนี้เองเนี่ยเรารวมทั้งการหาแรงนะครับในขณะที่มันเคลื่อนที่ไปในตำแหน่งต่างๆเนื่องจากว่าตัวคานเลื่อนเนี่ยมันจะยาวมากนะครับสมมติว่าเราใช้งานแค่30 เมตรเนี่ยจริงๆตัวเขาเองเนี่ยจะยาวทั้งหมดเป็น100 เมตรเลยนะครับเพราะฉะนั้นในกระบวนการที่มันเลื่อนไปเนี่ยมันก็จะมีแรงต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็มีการติดตั้งนะครับซึ่งอันนี้เป็นมาตรฐานที่ควรจะเป็นนะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าเราเคยใช้ไหมนะครับณวันนี้เนี่ยเรียนวิดินว่าเราใช้นะครับในพระราม2ซึ่งพระราม2นี่ก็เป็นภัยพิบัติหลายครั้งนะครับแล้วหลังจากที่เกิดลอนเชอร์พังครั้งสุดท้ายเนี่ยเราก็บังคับนะครับให้ผู้รับจ้างเนี่ยติดตั้งในตัวลอนเชอร์นี้นะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรต่างๆในการวัดการเคลื่อนที่ต่างๆนะครับการล้มดิ่งนะครับและการหาแรงต่างๆขณะนี้ก็ดำเนินการไปก็จะดำเนินการด้วยความรวดเร็วนะครับไม่ได้มีประเด็นทำให้เกิดการล่าช้านะครับในกรมทางหลวงชนบทเนี่ยเราทำสะพานที่เรียกว่าที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับอันนั้นเราก็ติดอุปกรณ์นะครับในการวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยในการวัดตัวนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ผู้ออกแบบเนี่ยสามารถตรวจเช็คได้ว่างานที่ก่อสร้างนั้นเนี่ยเป็นไปตามปกติหรือไม่ครับ
อันนี้เราทำแล้วนะครับทำแล้วครับ แบบนี้ฮะอาจารย์ฮะมันต้องมีการกันพื้นที่เพื่อที่จะหาสาเหตุที่แท้จริงถูกต้องไหมฮะใช่ใช่ใช่เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบนะครับตัวสลักตัวจุดต่อตัวอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เหตุที่เกิดตรงนั้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการในการหาข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ยแต่ละตามมันก็ต้องเริ่มจากไอ้เจ้าของโครงการนะครับในที่นี้ก็ทราบว่าเป็นรถไฟรปท.นะครับก็คงต้องดำเนินการหาในรายละเอียดต่อไปครับอาจารย์ฮะมันจะใช้เวลาประมาณสักกี่วันเพื่อที่จะหาคำตอบได้ว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากขั้นตอนที่ผิดหรือว่าเกิดจากอุบัติเหตุจริงๆวัสดุไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยจากประสบการณ์ที่เราทำพระราม2ทั้งหมดนะครับแล้วก็เราพบว่าเราใช้เวลาในการทำเนี่ยก็จะมีการลงไปในรายละเอียดนะครับมีการสัมภาษณ์ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับแล้วก็จะมีการตรวจวัสดุนะครับเอาวัสดุไปทดสอบนะครับแล้วก็พยายามที่จะตัวโมเดลไปว่าขนาดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเราก็ทำใช้เวลาจริงๆแล้วไม่เกิน15 วันเนี่ยนะครับแล้วก็เราส่งรายงานให้กับเจ้าของโครงการเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทางพิเศษหรือกรมทางหลวงเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ดำเนินคดีไปนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุแห่งการที่สูญเสียชีวิตด้วยนะครับแล้วก็สูญเสียทรัพย์สินของส่วนราชการครับอันนี้ก็ดำเนินการไปตามปกติครับไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนครับก็น่าจะประมาณสัก 2-3 สัปดาห์น่าจะรู้เรื่องใช่ไหมครับว่ามันเกิดเพราะอะไรถ้าเราตั้งหลักดีๆนะครับแล้วก็ตั้งกรรมการเข้าไปนะครับแล้วก็พิจารณากันเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยอย่างกรณีพระราม2ตรงหน้าด่านหน้าด่านดาวคะนองนะครับที่คานขวางเนี่ยพังถล่มเนี่ยเราใช้เวลา15 วันครับโอเครับทราบครับอาจารย์อย่างนี้ฮะอาจารย์อีกคำถามสั้นๆมันเป็นเหตุการณ์ที่มันซ้ำแล้วซ้ำเล่านะอาจารย์นะครับเราก็เคยพูดคุยกันในรายการนะอาจารย์เคยให้เกียรติมารายการคือมันจะมีไม่อยากจะคิดเลยนะฮะเราจะต้องทำไงเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกครับก็เรียนอย่างนี้ครับว่าขณะนี้เนี่ยเราทำตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับว่าการตรวจสอบสุขภาพของโครงสร้างทำอย่างไรนะครับมีอุปกรณ์นะครับมีรายละเอียดต่างๆครบถ้วนนะครับแล้วเราติดตั้งแล้วนะครับแล้วก็ทำจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยก็เรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เป็นเจ้าของโครงการเนี่ยได้พิจารณาเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญครับได้ครับอาจารย์วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับอาจารย์เนี่ยครับครับพี่ดินครับสวัสดีครับขอบคุณครับอาจารย์เนี่ยครับขอบคุณครับทั้งสองท่านแล้วคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตไปต่ออันนี้จะเอาไม่เป็นไรโอเคผมขออนุญาตไปต่อนะครับวันนี้เองนะฮะอาจารย์เจต โทนวณิกนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรครักชาตินะครับพร้อมด้วยคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์เป็นหัวหน้าพรรคและยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับก็นำทีมผู้สมัครสสลงพื้นที่โคราชโดยอาจารย์เจตก็พูดถึงกรณีการออกเสียงประชามติอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่เราอยากจะต้องช่วยกันรณรงค์ด้วยนะครับก็คือเพื่อให้ความเห็นชอบการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่นะครับอันนี้คือการออกเสียงประชามตินะครับจากการลงพื้นที่พบว่าประชาชนจำนวนมากประหลาดใจต่อท่าทีของบางพรรคที่เห็นชอบกับการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยระบุว่าหากเป็นพรรคส้มและพรรคแดงเห็นชอบนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจแต่สิ่งที่ประชาชนตั้งคำถามคือเหตุใดพรรคสีอื่นๆเช่นสีน้ำเงินและสีฟ้าจึงเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยจุดยืนของพรรครักชาติก็คือไม่เห็นด้วยกับการร่างรัฐธรรมนูญฉบับในเพราะฉะนั้นทั้งสองท่านคิดว่าการที่พรรคสีน้ำเงินและสีฟ้าซึ่งถ้าว่ากันตามตรงก็คือภูมิใจไทยกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเปิดตัวเลยว่าเห็นชอบกับการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อันเนี้ยมันจะทำให้พวกเขาเสียฐานเสียงจากคนบางกลุ่มหรือไม่อาจารย์เจตตั้งเป็นคำถามก็เลยจะถามทั้งสองท่านว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคืออย่างนี้คือเหตุที่อนุทินเนี่ยฐานะนายกรัฐมนตรีเขาต้องตอบว่าเห็นชอบเนี่ยเพราะว่าเขาไปทำ MOA กับพรรคประชาชนในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญถูกเพราะว่าถ้าขืนว่าเขาบอกว่าเขาไม่เห็นชอบเนี่ยแสดงว่าเขาต้องพูดง่ายๆว่าต้มมาตั้งแต่ต้นนะครับจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาเนื่องจากว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยจะต้องทำประชามติ3 ครั้งนะครับก็คือครั้งที่1เนี่ยเป็นขั้นว่ายินยอมจะทำรัฐธรรมนูญเห็นชอบว่าจะทำรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่นะครับครั้งที่2เป็นเรื่องขั้นตอนครั้งที่3เป็นเรื่องเนื้อหาว่าเอาหรือไม่เอาทีนี้เนี่ยนะครับครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยนะครับศาลสั่งบอกว่า
สามารถทำร่วมกันได้ พร้อมกันได้ แต่เนื่องจากว่ากฎหมายเนี่ยมันยังไม่ผ่านสภา ก็แยกมาถามคำถามที่หนึ่งก่อน ทีนี้เนี่ยนะครับถามว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีเรื่องต้องแก้ไหมในความเห็นผมว่าบางมาตราต้องแก้นะ เช่นที่มาของวุฒิสภา คือเนี่ยนะครับถ้ากติกาของวุฒิสภายังเป็นแบบนี้เราก็ได้แบบนี้เราไปเรียกร้องอะไรอะ ครับ นะครับก็ไปมันกติกามันเป็นแบบนี้ และก็เรื่องราวอื่นใดโดยเฉพาะเรื่องกระบวนการตรวจสอบนะครับยังไงต้องแก้แต่ว่าไอ้ที่แตะไม่ได้เนี่ยแตะแล้วก็มีเรื่องเลยหมวด 1 หมวด 2 และในสิ่งที่นักการเมืองที่มีความต้องการพูดง่ายๆว่าเนี่ยนะครับจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกก็ตาม ก็คือเนี่ยนะครับเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และมาตรฐานทางจริยธรรม ครับ ซึ่งเนี่ยนะครับถ้าต้องการเห็นชอบก็ต้องบอกว่าจะแก้ไขเรื่องอะไรบ้าง แม้ว่าไม่มีคำถามเรื่องนี้ในขณะนี้นะ และเรื่องอะไรจะต้องไม่ไปแตะไม่ไปแก้ เพราะเนี่ยนะครับคำถามที่ปลายเปิดใหญ่นั้นเนี่ยมันทำให้คนไม่สบายใจ แต่ว่าพอไปถามคุณอนุทินเนี่ยคุณอนุทินจะตอบเป็นอื่นไม่ได้นะครับจะเสียคนหนักเข้าไปมากกว่านั้น เพราะแต่ละพรรคผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับมันมีแตกกันแทบทั้งสิ้นอ่ะมันไม่ใช่หมายความว่าเห็นชอบแล้วมันจะจบ ผมยังพูดต่อหน้าคนรณรงค์ให้ความเห็นชอบเลยว่า ครับ บรรยากาศณขณะนี้ในความเห็นผมอะโดนคว่ำ100%เพราะนะครับมันเป็นปลายเปิดยกเว้นว่า เอาบรรดาพรรคการเมืองมา แล้วก็มาคุยกัน ให้สัตยาบันกันว่าหนึ่งไม่แตะเรื่องอะไรนะครับโดยเฉพาะหมวด 1 หมวด 2 เรื่องคุณสมบัตินะครับความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มาตรฐานทางจริยธรรม จะแก้ไขเรื่องอะไรนะครับ ให้พูดมา ต้องแสดงเจตนาก่อนล่วงหน้า คือไม่ใช่หมายความว่าเปิดประตูโดยไม่รู้อนาคตนะครับถ้าต้องการนะครับให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญในอนาคตนะครับมันเดินต่อไปได้ คือรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่แก้ไขได้ ขนาดรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุด ปี 2540 ก่อนเกิดเรื่องยึดอำนาจนะครับมีความเห็นพ้องกันว่ามี 10 ประเด็น ที่จะต้องแก้ไขนะครับนี่เราก็ใช้กันมานานพอสมควรนะครับแต่บางเรื่องมันเป็นของดีไม่ได้หมายความว่าเนี่ยครับมันจะเลวกันทั้งฉบับนะครับแต่ไอ้ของดีมันกลายเป็นความน่ากลัว เพราะนี่นะครับเราคงจะเคยเห็นว่ามีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่ไม่ยอมเนี่ยนะครับไปเดินต่อเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ไม่เดินต่อเนี่ยนะครับเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมที่ศาลรัฐธรรมนูญความจริงนะครับไม่ว่าตั๋ว PN ที่เขาใหญ่น้ำก้อมันพายเนี่ยมันไปก่อนที่คลิปจะออกกันเสียด้วยซ้ำเห็นว่าพอไม่เลือกใช้ช่องทางนี้ แปลความว่าถ้าไปแก้ไขรัฐธรรมนูญจะยกเลิกเรื่องนี้หรือเปล่าเห็นไหมมันจึงมีเรื่องกันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องเปิดใจกันเสียก่อนว่าต้องการจะแก้เรื่องอะไรนะครับและความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าในบางเรื่องเนี่ยถ้าคนเห็นพ้องต้องกันไม่มีปัญหาอะไรแต่คนมันวิตกเพราะความรู้สึกของนักการเมืองที่มันปกปิดโดยเฉพาะเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติของตัวเองนั่นแหละนั่นคือหัวใจหลัก ถ้าผมจำไม่ผิดนะทีมงานแก้ผมด้วยอาจารย์เจตเคยพูดบอกว่า แก้ได้คือแก้เป็นรายมาตราแทนที่จะต้องมายกร่างใหม่ทั้งหมดใช่ไหมคือยังไงมันพอจะทำใหม่เนี่ยคนก็สงสัยเรื่องนี้นะโอเคนะครับเพราะมันไปถามพอมันถามเรื่องการให้เห็นชอบจะทำรัฐธรรมนูญใหม่ใหม่ทั้งฉบับหรือเปล่าหรือไม่หรือจะแก้บางมาตราซึ่งมันไม่ได้ถามเรื่องรายมาตราไงโอเคถามว่าทั้งฉบับคุณมาริกาเห็นไงประเด็นนี้เพราะฉะนั้นบัตรใบที่ 3 ที่จะอยู่ในคูหาคือสีเหลืองไอ้สีเหลืองเนี่ยมันก็มีแค่2ช่องเท่านั้นเองเห็นชอบไม่เห็นชอบเห็นชอบกับไม่เห็นชอบมีแค่2ช่องเพราะฉะนั้นการที่นักการเมืองจะแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างใดก็ตามแต่อันนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าเกินความจำเป็นที่ประชาชนจะต้องรู้และเข้าใจก่อนวันที่ 8เพราะฉะนั้นวันนี้มีแค่2ช่องในบัตรประชาชนต้องการจะรู้เท่านั้นเองว่าเฮ้ยฉันจะเห็นชอบคุณก็การเห็นชอบที่จะให้แก้ส่วนคุณจะไม่เห็นชอบที่จะให้แก้มันมีแค่อีกช่องหนึ่งช่องขวาก็คือการไม่เห็นชอบดังนั้นดิฉันฟันธงว่าประชาชนเนี่ยสนใจเรื่องชาติสนใจเรื่องเกี่ยวกับปากท้องสนใจเรื่องรัฐธรรมนูญแก้ไม่แก้น้อยมากเพราะฉะนั้นดิฉันก็คิดว่าการแสดงความคิดเห็นเรื่องจะมาสร้างจุดยืนว่าคุณจะแก้ไม่แก้เนี่ยดิฉันคิดว่าประชาชนจำแทบจะไม่อยากจำอ่ะประชาชนจะตัดสินใจเรื่องแก้ไม่แก้รัฐธรรมนูญด้วยบัตรสีเหลืองนั่นแหละและเชื่อเถอะว่าการไม่เห็นชอบจะออกมาเยอะมากไม่เห็นชอบเพราะอะไรเพราะว่าประชาชนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดมีประสบการณ์มาอยู่ว่า
หลังจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช้นะกฎหมายและรัฐธรรมนูญไม่ได้รังแกใครเลย แต่นิสัยคนต่างหากนิสัยของนักการเมืองต่างหากที่คุณจะต้องแก้ และขณะเดียวกันกฎหมายลูกที่รองรับหรือใดๆหรือการบังคับใช้กฎหมายต่างหากที่จะต้องทำให้มันเด็ดขาดรวมทั้งองค์กรอิสระต่างหากที่จะต้องเปลี่ยนแปลงและแก้ไขนิสัยของตัวเอง เพราะฉะนั้นการควบคุมพฤติการปัจจุบันเรามีโลกโซเชียลมีเดียที่แม้ไม่ต้องเข้ากรรมการตรวจสอบ ยังไม่เข้ากรรมการตัดสินเลยประชาชนก็ตัดสินให้แล้ว ดังนั้นดิฉันจึงคิดว่าการแก้ไม่แก้รัฐธรรมนูญปัจจุบันประชาชนเนี่ยเข้าใจและตัดสินใจได้ง่ายมาก และกาง่ายกว่าอีบัตร2 ใบข้างหน้าอีกอันนี้แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดนักการเมืองวันนี้จะมาเหมือนแบบตั้งหลักว่าคุณจะมั่นใจอยู่แล้วว่าฉันจะมาที่1ฉันจะมาที่2จะมาที่3เพื่อที่จะเอาพันธสัญญามัดปากของนักการเมืองที่คิดว่าจะไปมีอำนาจแน่ๆในรอบหน้าเนี่ยดิฉันคิดว่าอันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งเกินจำเป็นที่ประชาชนจะไปทราบและเข้าใจดิฉันคิดว่านะคะอันนี้ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมผมว่าก่อนที่บอกว่าจะแก้หรือไม่แก้เห็นชอบไม่เห็นชอบผมก็พยายามที่จะศึกษาเหมือนกันรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีข้อดีข้อเสียอะไรแล้วจะต้องแก้ยังไงผมจนถึงวันนี้ยังมันมีจุดเดียวก็คืออ่านไม่จบเลยใช่ดิฉันเห็นว่ามันมีจุดเดียวที่ประชาชนถกกันมากเลยเนี่ยก็คือเรื่องที่มาของสวแต่ขณะเดียวกันปรากฏไอ้ที่มันเป็นผลประโยชน์ต่อส่วนรวมส่วนใหญ่โดยที่ประชาชนไม่ต้องออกแรงมากอ่ะนั่นคือการควบคุมพฤติกรรมของนักการเมืองคอร์รัปชันรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีติดคุกเนี่ยขั้นต่ำ15ขั้นสูงสุด30 ปีขณะเดียวกันองค์กรตรวจสอบองค์กรอิสระส่งไปสู่กระบวนการศาลรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆเหล่านั้นโทษแรงมากเพราะฉะนั้นมันทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันปรามนักการเมืองได้ดีกว่ารัฐธรรมนูญทุกฉบับบางทีนักการเมืองเนี่ยนะก็ไม่ได้สนใจหรอกประชาชนเนี่ยนะกาไปแล้วเนี่ยนะซื้อแล้วขายแล้วอ่ะบางทีเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็ไปทำอะไรเยอะแยะแต่ขณะเดียวกันกฎหมายต่างหากรัฐธรรมนูญต่างหากมันจะปรามนิสัยนักการเมืองแทนประชาชนอ่ะกฎหมายมีค่ะบังคับใช้ให้ได้จริงจริงพี่ตู่บังคับใช้ได้จริงนะแต่บังคับใช้กับบางคนหรือเปล่าก็ที่ผ่านแล้วบางคนไม่ได้บังคับใช้หรือเปล่าก็คำว่าเลือกปฏิบัติมันก็เป็นปัญหาแล้วก็ความไม่เด็ดขาดความเป็นจริงนั้นประเทศเราเนี่ยถ้ามันทำเรื่องการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันนะครับอย่างจริงจังตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับเราก็พูดง่ายๆว่าเวียดนามมันจะไม่แซงไทยถึงขนาดนี้เขาทำเรื่องเดียวเขาเปลี่ยนประเทศเลยของเราไม่ทำเรื่องเดียวก็ชิบหายทั้งประเทศเหมือนกัน มันพาพังนะครับเพราะก็ไปอุดรูรั่วเนี่ยนะครับของกระบวนการตรวจสอบซึ่งอะไรที่มันก็พูดง่ายๆว่าเป็นรายมาตรามันไม่ใช่ทุกมาตราไอ้ที่เป็นปัญหาเนี่ยนะครับก็ไปแก้แต่ว่าไม่ใช่ทั้งฉบับก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วครับว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรแต่ก่อนที่จะไปก็คงต้องหาข้อมูลให้ครบถ้วนให้ครบด้านมากที่สุดเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับแต่ตอนนี้มีรายงานข่าวเข้ามาคุณผู้ชมครับเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นก็คือตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับจากเหตุการณ์การก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับที่ฐานของเครนตกลงมาแล้วไปโดนรถไฟนะครับเมื่อ 16:30 นาทีนะครับ 16:30 นาทีประมาณ45 นาทีที่แล้วมีการรายงานตัวเลขเข้ามาเพิ่มเติมจาก29 รายที่เสียชีวิตนะครับเพิ่มเป็น31 รายครับ31 รายแล้วท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับมีเสียงใช่ไหมครับปล่อยเลยครับก็หลายครั้งแล้วเมื่อปีกว่าๆที่แล้วก็มีเหตุการณ์ถ้ำถล่มวันนี้ก็มีเรื่องของเครนล้มอีกอุบัติเหตุแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการละเลยหรือข้ามขั้นตอนหรือทำอะไรที่มันไม่ตรงตามการออกแบบคนที่รับผิดชอบต้องถูกลงโทษยังไงก็ต้องมีคนรับผิดชอบในฐานะที่ควบคุมโครงการไม่ดีไม่ต้องห่วงหรอกครับสถานการณ์มันก็จะต้องบังคับให้มีการรับผิดชอบผมก็ยังไม่รู้ว่าผู้ว่ารถไฟจะอยู่ได้หรือเปล่านะเจองานอย่างนี้นะบริษัทใหญ่เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์ก็คงจะต้องดำเนินการอันนี้เรื่องใหญ่นะครับเสียชีวิต22 ศพคนไทยคนสัญจรไปมาอย่างคราวที่แล้วในถ้ำเนี่ยความรับผิดชอบมันยังลิมิตอยู่ที่ความเสียหายยังมันถูกจำกัดอยู่ที่ผู้รับจ้างผู้รับเหมาแต่นี่ความเสียหายมันเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับตรงนี้ก็ผมก็ต้องถาม
ก็ต้องถามให้อันนี้ต้องพิจารณาตัวเองครับแน่นอนครับผมเป็นนายกอยู่นะตอนนี้ครับ นี่นะครับท่านบอกตัวเลข 22 จริงๆ คือน่าจะให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะมีการอัปเดตนะครับเพราะฉะนั้นอัปเดตตัวเลขล่าสุดคุณผู้ชมครับที่ทางทีมงานของผมเนี่ยฮะอันนี้คือจากกระทรวงสาธารณสุข บาดเจ็บก็ไปไกลกว่าแล้วเนี่ย ใช่บาดเจ็บ 64 ครับเป็นสีแดง 7 รายนะครับคุณผู้ชมสีแดง 7 รายนี่คือวิกฤตนะฮะสีเหลือง 19 รายสีเขียว 38 รายนะครับกลับบ้านแล้ว 53 ราย รักษาอยู่ในโรงพยาบาล 11 รายนะครับ11 รายที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับบาดเจ็บทั้งหมด 64 แต่เสียชีวิตณที่เกิดเหตุ 30 ราย แล้วก็เสียชีวิตระหว่างส่งต่อ 1 ราย รวมทั้งหมดแล้วคือ 31 รายกับเหตุการณ์ครั้งนี้ นี่คือตัวเลขล่าสุดที่ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ มันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า 30 ตันนี่ 30,000 โลนะ ใช่ครับ แล้วก็หล่นมาเนี่ยมันขนาดไหน ใช่ครับ อัดเลยล่ะ คุณผู้ชมครับผมขออนุญาตต่อนิดนึงนะฮะอันนี้พี่มาริกา ขอบคุณ ขอ ค่ะ อนุญาตครับขออนุญาตครับพี่ตู่ครับ ขอบคุณครับ วันนี้พูดคุยกันมานานนะครับ ขอบคุณครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโครคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่นะครับกลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตามังกรทองนะครับอันนี้ดมแล้วนะฮะอันนี้ของมอบให้คุณติ่งนะครับแล้วก็มอบให้พี่ตู่นะครับอันนี้คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับนี่คือสูตรดั้งเดิมครับกระปุกสีน้ำเงินนะฮะฉลากสีเหลืองนี่นะครับแต่ยังมีสูตรดอกไม้หอมด้วยนะครับซึ่งได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับ อันนี้มันจะโล่งจมูก ฮะ มาทุกครั้งได้ใช้ทุกครั้งเลย ดีฮะเอากลับไปใช้ต่อนะฮะ นี่ให้ทางแพ็คนะครับต่อกันที่ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับอันนี้ใช้งานง่ายนะครับใน 3 ขั้นตอนทำได้หลากหลายเมนูครับเครื่องทำน้ำเต้าหู้ Easy Life มาพร้อม8โปรแกรมอัตโนมัตินะครับเพื่อเครื่องดื่มธัญพืชสดใหม่สะอาดเข้มข้นในแบบคุณนะครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานขอบคุณมากๆเลยนะครับ Seagull Electric นะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับและ Seagull Electric ก็มีเครื่องบดสับอาหารแบบไร้สายนะฮะแบบไวเลสนะครับมาให้ด้วยนะครับพี่ติ่งครับเผื่อจะไปบดสับใครนะฮะพริกสับอะไร น้ำจิ้มนี่อย่างดีเลย น้ำจิ้มมันดีเลยกระทงกระเทียมนะฮะ ครับ ดีมากเลยนะครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่าย ตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป ราคาเพียง 49 บาทนะครับเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาท่าน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับจาก HK Pharmaceutical นะครับอันนี้คือของดีคุณภาพดีมาตรฐานสากลเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายเลยนะครับต่อกันที่ผงปรุงรสนะครับอันนี้สนับสนุนโดยผงปรุงรสนะฮะรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติเลยนะครับคุณผู้ชมครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อครับต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่งครับ No. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market รวมถึงฟู้ดแลนด์และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับและรสหนึ่งเองก็มีของมาให้ด้วยนะครับอันนี้พี่ติ่งทำกับข้าวเปล่า ทำแต่ไม่ค่อยอร่อย อันนี้ อันนี้ควร เสร็จปุ๊บ อันนี้ไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติม อันนี้ใช้นี่อร่อยแน่ มันจะมี ขอบคุณ นี่นะครับขอบคุณมากเลยนะครับต่อกันที่อันนี้คือแอปดีๆอยากให้คุณผู้ชมได้มีอยู่ในโทรศัพท์มือถือนะครับเป็นแอปค้นหาบ้านครับใครที่กำลังมองหาบ้านหรือคอนโดนะฮะแนะนำแอปบ้านๆครับแอปบ้านๆ by Jam เป็นแอปค้นหาอสังหานะครับจากเครือ Jmart Group เครือ Jmart Group นะครับมีทรัพย์ให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ
บ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายนะครับแอปนี้ค้นหาตามงบได้ด้วย แล้วก็ค้นหาตามทำเลได้ทันทีเลยนะฮะและนัดดูซับผ่านแอปได้ฟรีเช่นเดียวกันนะครับใครที่กำลังหาบ้านทำเลโดนราคาถูกโหลดแอปบ้านแอปบ้านนะครับติดเครื่องไว้ได้เลยนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ถกไม่เถียง Facebook และ YouTube Tero Digital เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับนี่คือแอปบ้านๆจากเครือ J-Mart Group นะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะใครที่ตามหาบ้านคอนโดเนี่ยลองเข้าไปดูนะฮะตามงบเลยคุณพิมพ์เข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณลองดูเลยนะฮะของดีฮะแอปดีๆแบบนี้โอ้โหน่าอยู่จังเลยสักหลังไหมพี่ตู่สักหลังไหมสักห้องพี่ตู่บอกเลย พี่ตู่บอก หลายหลังแล้ว หาสักห้องให้กันมีหลายห้องแล้ว มันใจเย็นพูดถึงพูดเสียหาย พี่ตู่เรื่องบ้านเนี่ยไว้ก่อนนะ เรื่องบ้านไว้ก่อนนะยังไม่ต้องนะโอเคงั้นเราไปต่อเลยไปต่อเดี๋ยวงานจะเข้าตรงนี้นะวันนี้พบกับนวัตกรรมใหม่ครับ BrainTech Tri-Screen ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานได้พร้อมกันถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะฮะเชื่อมต่อง่ายด้วยนะครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับและน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital ใน Facebook นะครับคุณผู้ชมครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ดใส่โค้ด Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับมี2ขนาดให้เลือกด้วยกันขนาด14นิ้วกับ16นิ้วนะครับนะฮะแจ่มๆครับนี่ฮะขอบคุณมากเลยนะครับเรามีอะไรต่ออีกโฆษณาเยอะเหมือนเดิมนะเยอะกว่าเดิมอีกอ่ะเลิศ เยอะกว่าเดิมเอางั้นไหนๆก็ไหนๆละเจ๋งจริงชนแฮนด์ครีมหน่อยครีมทามือชนอโรมาทิกครีมทามือชนอโรมาทิกพิมพ์คำว่า CHOL ใน Shopee Lazada TikTok และก็ Facebook ด้วยนะครับไปดูฮะ CHOL ครีมทามือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยด้วยนะครับมีส่วนประกอบของน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับเราไม่ใช้น้ำหอมครับใช้น้ำมันหอมระเหยแท้อยู่ในนี้นะครับไม่เหนียวเหนอะหนะฮะเนื้อครีมบางเบาทาแล้วผมบอกเลยนะซึมไวด้วยนะครับนะบำรุงผิวมือด้วยนะฮะคือปกติผมขายที่ศูนย์การค้าชั้นนำของไทยนะครับไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอร์เทียรวมถึง King Power ด้วยนะครับขายมาหลายปีขายให้ชาวต่างชาติเป็นหลักลูกค้าของผมเป็นชาวต่างชาติเป็นหลักแต่ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะผมบอกให้กับน้องๆทีมงานว่าอยากให้คนไทยได้ลองใช้ของดีที่ชาวต่างชาติยอมรับก็เลยลองมาเป็นตัวเปิดใจผมมีประมาณ50 SKU นะครับนี่คือ1ใน50 SKU เท่านั้นจริงๆเราเชี่ยวชาญเรื่องของน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับเป็นการบำบัดแต่เราทำเป็นรูปแบบของครีมทามือคุณผู้ชมลองเข้าไปดูนะฮะคุ้มค่าครับลองเข้าไปดูลองไปเอฟดูลองไปดูศึกษาข้อมูลแต่ถ้าท่านไม่มั่นใจอยากจะเจอของจริงอยากลองทาของจริงไปที่ไอคอนสยามมีอยู่นะฮะ Central World M Quartier นะหรือว่าท่านเดินทางไปต่างประเทศก็สุวรรณภูมินะครับขาออกนานาชาตินะฮะก็ลองไปดูนะครับแต่ถ้าบอกให้อยากจะลองเปิดใจดูราคาคุ้มค่ามากๆเลยนะฮะสำหรับน้ำมันหอมระเหยแท้ก็เข้าไปใน Shopee Lazada TikTok รวมถึง Facebook พิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือแล้วเจอแน่ๆครับของชนอโรมาทิกของผมเองครับขอบคุณมากครับรวยนะเนี่ย50 ไอเทมอ่ะมีประมาณ50 SKU มีประมาณSKU มี body wash body lotion body oil รวมถึงน้ำมันหอมระเหยแท้ขวดเล็กๆที่เราใส่เครื่องพ่นอ่ะแล้วกระจายกลิ่นออกมาแล้วมีบำบัดในหลากหลายด้านอโรมาไอเกรดอโรมาของแท้ครับเลิศเลยใช่ครับสนใจไหมฮะมีรูมสเปรย์ด้วยนะฮะโอเคนี่อันนี้คุณสามารถที่จะเป็นเจ้าของได้มีโอกาสเป็นเจ้าของได้นะเพียงสแกน QR Code หน้าจอขึ้นมาตามล่าหาทีนสแกนรุ่นรับเสื้อรุ่นประวัติศาสตร์นี่คือรุ่น history รุ่นประวัติศาสตร์นะครับตัวหนังสือเหมือนร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือ ถูกต้องแจ่มเลยโอเคไหมใช่ไหมตอนแรกผมบอกขายข้าวมันไก่ของพี่ขายก๋วยเตี๋ยวเรือโอเคไปกันได้ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือเสื้อถกไม่เถียงครับของ Tero Digital นะครับ5 ปีแล้วนะฮะนี่ของถกไม่เถียง5 ปีแล้วนะครับ Tero Digital เรามาอยู่กับช่องวัน31ขอบคุณมากนะครับก็ลองดูว่าสแกน QR Code เข้ามานะครับนี่คุณผู้ชมผมอยากดูนะว่าเขาคิดเห็นยังไงเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะมีคุณขายเก่งหรือไม่เก่งขายของเยอะจัดแน่นอนฮะเราต้องอยู่รอดหาค่าเทอมลูกใช่คุณผู้ชมครับมาดูรายการที่ไม่มีโฆษณารายการอยู่ไม่ได้นะท่านผู้ชมรายการไหนที่ขายของเยอะแสดงว่าเขาอยู่ได้นะจริงรายการดังนะขอบคุณมากเขาถึงมีคนซื้อไงออกกันเราเป็นนักธุรกิจเหมือนกันคุณผู้ชมครับมาดูโหวตกันหน่อยแล้วผมตกหล่นประเด็นอะไรป่ะ
โอเคนะครับ คุณคิดว่าหลังเลือกตั้งประเทศจะเปลี่ยนไปหรือไม่นะครับ เปลี่ยนอยู่ที่ 41%ไม่เปลี่ยนอยู่ที่ 43%ไม่แน่ใจที่ 16%ไม่เปลี่ยนอยู่ 43 ไม่เปลี่ยนความหมายคือมันแย่ยังไงก็แย่อย่างนั้น ก็คงไม่ได้จะดีขึ้นนะ อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้น ส่วนเปลี่ยนนี่คือบางคนอาจจะบอกว่าเปลี่ยนดีขึ้น หรือบางคนอาจจะคิดว่าเปลี่ยนเป็นแย่ลง ครับจากหน้ามือเป็นหลังเท้า คนโหวตเข้ามา 8,000 กว่าโหวตนะฮะขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับสำหรับการโหวตที่โหวตกันเข้ามานะครับลองดูฮะคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปการเมืองอยู่ในมือของท่านแล้วนะครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับเรามาชี้ชะตาประเทศร่วมกัน ก็ติดตามข้อมูลข่าวสารต่าง ๆ เยอะแยะมากมายที่มีอยู่ทั่วไปนะครับคุณผู้ชมครับและอีกครั้งหนึ่งฮะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ฐานของเครนถล่มจากการสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงทำให้มีผู้คนเสียชีวิตใน31ที่ตอนนี้ยืนยันก่อนนี้31 รายนะครับแล้วขอให้ไม่เพิ่มมากไปกว่านี้เป็นกำลังใจให้เราต้องหาสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไรและต้องมีคนรับผิดชอบแล้วหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกวันนี้ขอบคุณคุณตู่คุณมาริกานะครับที่มาร่วมรายการขอบคุณมากนะครับพี่ครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology